สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยด้วยกันครับโดยจะเสนอธรรมเทศนาเรื่องชีวิตคืออะไรเป็นอย่างไรควรจัดการแบบไหนด้วยตัวเราเองเรามาฟังพระอาจารย์สมภพท่านเทศสอนด้วยกันครับเราต้องการจะพากันไปสู่ความเข้าใจในเรื่องที่เราพูดมาเมื่อกี้นี้ความอดความทนความภาคเพียรพยายามตั้งแต่พระแต่เณรทุกรูปทุกองค์ที่ภาคเพียรพยายามเตรียมให้พร้อมสถานที่ทุกอย่างยอมเสียสละเพื่อหมู่เพื่อคณะของพวกเราจะได้มารวมกันมาศึกษาเพื่อจะให้เข้าใจในเรื่องที่เราสวดมานี้พี่น้องทั้งหลายที่เสียสละทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทองมาทำบุญมาให้ทานมาให้การสนับสนุนก็เพื่อที่จะให้เราเข้าถึงความเข้าใจจุดอันนี้เรื่องที่เราพูดมาทั้งหมดสวดมานั้นเป็นเรื่องราวของชีวิตทั้งชีวิตตั้งแต่เกิดจนตายเกิดใหม่อีกตายอีกจนกว่าจะไปสิ้นสุดลงแห่งวงจรของชีวิตเราเรียกว่าสิ้นภพสิ้นชาติสิ้นวัฏสงสารอบิเตสังนิโรธายะปฏิปัตยาติสาธุกาเราลงสรุปบทสุดท้ายว่าอันหนึ่งการปฏิบัติเพื่อดับสังขารเสียได้ยิ่งเป็นการดีและก็สรุปสุดท้ายที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือว่าการกระทำทั้งหมดเนี่ยจะสำเร็จบริบูรณ์ได้ด้วยความไม่ประมาทด้วยความมีสติกระทำกับมันอย่างไม่ประมาทจะยากจะเย็นแค่ไหนก็ตามมันเป็นบทเพลงแห่งชีวิตเป็นคำสอนของพระพุทธศาสนาที่มีขึ้นมาในโลกจะ 84,000 พระธรรมขันธ์จะ8,800,000 โกฏ4กือเท่าไรก็ตามรวมแล้วจะมาตอบปัญหาเรื่องนี้ไม่ใช่แต่เพียงพุทธศาสนาศาสนาใดก็ตามที่เกิดขึ้นมาในโลกในอดีตในปัจจุบันและจะมีอีกในอนาคตเพื่อจะมาตอบปัญหาให้คุณค่าและความหมายความเข้าใจในเรื่องของชีวิตชีวิตคืออะไรชีวิตเป็นอย่างไรชีวิตควรจะให้มันเป็นอย่างไรและชีวิตนี้ควรจะจัดการกับมันอย่างไรด้วยมันสมองด้วยมือสองข้างของเราหรือจะมอบให้พระเจ้าเป็นผู้จัดการเกี่ยวกับชีวิตของเราแทนศาสนาอื่นๆที่เกิดขึ้นมาในโลกก็มาเพื่อจะตอบคำถามอันนี้แก่มนุษย์จึงมีลัทธิศาสนาต่างๆหลายศาสนาในโลกนี้สรุปแล้วจะมีอยู่2 ศาสนาใหญ่ๆคือศาสนาหนึ่งกลุ่มหนึ่งยอมยกชีวิตนี้ทั้งหมดให้เบื้องบนให้พระผู้เป็นเจ้าเรียกว่าศาสนาที่มีพระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้สร้างเป็นผู้คุ้มครองเป็นผู้ทำลายเป็นผู้สร้างขึ้นใหม่อีกชีวิตคืออะไรชีวิตเป็นอย่างไรชีวิตควรจะให้มันเป็นอย่างไรและชีวิตนี้ควรจะจัดการกับมันอย่างไรไม่สนใจขอให้เชื่อพระเจ้าอย่างเดียว Depend on the purpose of God พูดเป็นภาษาสมัยใหม่ร่วมสมัยก็แปลว่าแล้วแต่พระผู้เป็นเจ้าแล้วแต่พระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้าศาสนาพราหมณ์ที่เก่าแก่ที่สุดก็บอกว่าพระพรหมเป็นผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างเรียกว่าพรหมลิขิต
ศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามมุสลิมก็ยกให้พระเจ้าพระอัลเลาะห์พระยะโฮวานี่มันมีกลุ่มอยู่ศาสนาส่วนมากจะหนักไปทางนี้คือไม่ต้องเปลืองสมองไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากยกให้พระเจ้าถ้าไปเรียนคัมภีร์ไบเบิลหน้าแรกๆหมวดสร้างโลก Creator of the World ก็จะเห็นว่าทุกอย่างพระเจ้าสร้างแม้แต่ตัวเราเองก็แล้วแต่พระเจ้า We are sons of God we live together we must be to love each other doing according to the purpose of God ขออภัยจะไม่พูดเอกภาษาบ้าๆบวนๆนี่กันเขาบอกว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้าพระเจ้าสร้างเรามาตอนนี้ทำความเข้าใจกับชีวิตเราเป็นของพระเจ้าทีนี้สังคมทั้งหมดอยากจะให้อยู่เย็นเป็นสุขก็เลยมอบความไว้วางใจที่พระเจ้าว่าเราอยู่ด้วยกัน believe together อยู่ด้วยกันจะต้องรักกันมันก็ดีนะถ้าเชื่ออันนี้ก็ดีไปเลยคือชูความรักขึ้นมาว่าทุกคนเป็นบุตรของพระเจ้าพระเจ้าสร้างลูกขึ้นมาแล้วไม่ต้องการให้ลูกทุกคนเบียดเบียนกันข่มเหงกันให้รักกันจึงว่า we live together we must be to love each other doing according to the purpose of God อยู่น้ำกันหักแพ่งกันตามความปรารถนาของพระผู้เป็นเจ้าอย่าสุพิษของต้องเถียงกันเด้อเฮาเป็นลูกเพิ่นถ้ามันเชื่ออย่างนี้หมดทั้งโลกนี่ก็สงบสบายไม่มีใครเบียดเบียนกันทุกยากลำบากก็ว่าพระเจ้าลงโทษไปเสียร่ำรวยถูกหวยขึ้นมาก็บอกว่าพระเจ้าให้รางวัล reward from the God ทีนี้บางศาสนาก็เป็นอีกแบบหนึ่งไม่มีพระเจ้าแต่ก็ไปอีกอย่างหนึ่งเป็นลัทธิที่ว่าทำอย่างไรก็จะได้รับสิ่งนั้นไปฆ่าเขาจะฆ่าตอบจบไม่ลงวนเวียนอยู่ตลอดเรียกว่าปุพเพกตะเหตุวาทลัทธิกรรมเก่าเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะให้มันจบต้องทรมานนี่ลัทธินี้เกิดมาก่อนพระพุทธเจ้าพวกปรัสวนาถพวกเนี้ยทรมานตนเองนอนอยู่ในหนามบางทีก็บางคนนั่งกำปั้นทั้งปีจนเล็บทะลุออกหลังมือทรมานให้พระผู้เป็นเจ้านี่เห็นใจเหมือนลูกของเรานั่นแหละลูกของเราบางคนมันออดอ้อนพ่อแม่อยากให้พ่อแม่เห็นใจไม่กินข้าวเอาหัวชนไม้ชนไร่ตีอกชกใจพ่อแม่ก็ไปโอเข้าใจว่าพระผู้เป็นเจ้านี่จะเอาใจอย่างนี้นี่พวกหนึ่งทรมานตนเพื่อพระผู้เป็นเจ้าอีกพวกหนึ่งทรมานตนเพื่อไถ่บาปกรรมเก่าหนาวลงไปนอนแช่น้ำร้อนออกมายืนตากแดดบางคนนอนเอาหนามเสียบตามตัวไปเดี๋ยวนี้ก็ยังพอเห็นเป็นขวัญตาในประเทศอินเดียเอาน้ำเสียบน้ำเหลืองเลือดไหลนอนทรมานไปเห็นแล้วก็เป็นชนิดที่ว่าทรมานใจคนเห็นนี่ก็ทรมานใจเขาบอกว่าเพื่อละลายกรรมบางคนนอนย่างไฟย่างกรรมย่างกิเลสแล้วก็จะค่อยๆหมดไปสิ้นไปบางคนบางลัทธิหนักเข้ากันนั่นอีกจะเคลื่อนไหวกระดุกกระดิกไม่ได้เดี๋ยวจะบาปกรรมเก่ามันจะเพิ่มมาเป็นกรรมใหม่ผ้าก็ไม่นุ่งทีนี้จะเดินจะเหินไปไหนย่องไปถือแส้จามรีขนงัวภูเขามีหางเป็นพวงเหมือนหางม้าแต่ตัวมันเป็นงัวไต่ไปตามภูเขาน้ำแข็งแถบหิมาลัยพวกแขกเขาเรียกว่าจามรีพวกฝรั่งเขาเรียกมันว่าแจ็ค
หางเป็นพวงขนละเอียดก็เอาขนหางไอ้นั้นแต่ถือไปปัดจะนั่งตรงไหนก็ปัดเสื้อผ้าไม่ใส่จะนั่งไหนก็กวาดกลัวมันจะไปสัตว์ตัวแดงแมงตัวน้อยมันจะตายเดี๋ยวเราจะต้องตายไปเกิดเป็นมันเอกนั่นลัทธิปุพเพปุพพะเหปุพเพกตเหตุวาทลัทธิที่ว่าด้วยกรรมเก่าอีกบางลัทธิให้คำตอบง่ายๆคนเรานี่เกิดมาตายไปตายไปเกิดมาใหม่เกิดไปเกิดมา84,000 ครั้งก็จบไม่มีบาปไม่มีกรรมเหมือนเรือเล็กจูงเหมือนเรือใหญ่จูงเรือเล็กโยงกันไปพ่อกับแม่กับลูกก็ออกมาเหมือนเรือจูงกันไม่มีบาปมีกรรมอะไรฆ่าใครก็ไม่บาปเป็นเพียงเอาวัตถุผ่าเข้าไปในสรีระเอาไปนู่นบ่มีดอกบาปก็ดีบุญก็ดีตายแล้วเกิดแล้วตายมาครบวงจรมันก็จบไปเองเนี่ยลัทธิเสี่ยงโชคไม่ให้เสียเวลาที่นี่กลับมาสู่พุทธศาสนาของเราสมัยนั้นถ้าเราได้ลองศึกษามันจะมีลัทธิของอาจารย์ดังๆใหญ่ๆ6 คนปุรณกัสสปะมัคคิริโคสารอสิตเกสะกัมพลนิคนนาถบุตรสัญชัยเวรัตบุตรปกุฏทะกัจจายนะและก็ศาสนาเก่าดั้งเดิมของศาสนาพราหมณ์นี้ทีนี้ แต่ละศาสนานั้นออกมามีมาเพื่อจะตอบคำถามเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตมันสับสนมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นี้ไปถึงจุดหนึ่งจะร่ำรวยหรือจะยากจนหรือจะอย่างไรก็ตามจะรุ่งโรจน์ทางการเมืองจะรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจจะประดิษฐ์อะไรขึ้นมาจนไปขึ้นถึงดวงจันทร์ดวงอังคารดาวอังคารดวงดาวต่างๆก็ตามเสร็จแล้วจะไปถึงจุดหนึ่งมนุษย์เริ่มถามหาคุณค่าของชีวิตหาที่ให้ใจลงหาที่วางที่ปลงแห่งจิตให้มั่นใจมันคอยหลอกหลอนถามตนเองว่าชีวิตนี้คืออะไรหนอจะจัดการกับมันอย่างไรพวกนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งๆอย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์สามารถสร้างระเบิดปรมาณูขึ้นมาทำลายถล่มโลกฮิโรชิมานางาซางิที่ประเทศญี่ปุ่นแม้เขาจะเก่งขนาดนั้นเขาก็หันมองมาสู่ศาสนา วิทยาศาสตร์นี้ถ้าไม่มีศาสนาอันตรายเหมือนคนที่มีอาวุธร้ายอยู่ในมือแม้จะเป็นคนเป็นเปรี้ยเป็นง่อยแต่มีอาวุธอันร้ายกาจอยู่ในมือพร้อมที่จะประหัตประหารใครก็ได้ Science without religion is lame Science without religion is lame วิทยาศาสตร์ถ้าขาดศาสนาเหมือนคนเป็นง่อยเหมือนคนขาเสียขาเป๋แต่ว่ามีอาวุธร้ายอยู่ในมือพร้อมที่จะถล่มทลายประหัตประหารใครก็ได้ในขณะเดียวกันศาสนาถ้าไม่มีวิทยาศาสตร์ไม่เป็นวิทยาศาสตร์ Religion without science is blind ศาสนาถ้าไม่มีเหตุมีผลหาคำตอบในสิ่งที่ตนเคารพนับถือเชิดชูบูชาอยู่นั้นมันก็เหมือนคนตาบอดแต่มีกำลังวังชามากฟังให้ดีว่าบางศาสนาไม่มีเหตุไม่มีผลยอมให้ปลุกเร้าความเชื่ออย่างเดียวเชื่อแล้วก็สุดเชื่อสุดสอนให้ไปฆ่ากันที่นี่ยกให้พระเจ้าเลยเป็นพระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้าสงครามครูเสด150 กว่าปีเกือบ200 ปีระหว่างพี่น้องชาวคริสต์กับพี่น้องมุสลิมต่างก็มีพระเจ้าคนละองค์ฝ่ายพี่น้องชาวคริสต์ก็บอกว่า Holy War สงครามบริสุทธิ์เว้ยฆ่าแล้วไม่มีบาปขึ้นสวรรค์ลูกเดียว
สงครามที่พระเจ้าสั่งมาส่วนพวกพี่น้องมุสลิมก็บอกว่ามูจาฮิดินสงครามศักดิ์สิทธิ์อีกเหมือนกันฆ่าได้มากเท่าไหร่ยิ่งได้บุญก็ลบราฆ่าฟันกันจนลุกลามเป็นสงครามโลกทั้งหมดนั้นเพราะว่าไม่ชัดเจนในเรื่องราวของชีวิตถึงแม้จะว่าเชื่ออยู่แต่มันไม่มีปัญญามันเชื่อสุดๆเชื่ออุดตันศาสนาเหล่านี้เอาศรัทธานำหน้าถ้าเชื่อแล้วก็สามารถจะเคลื่อนขุนเขาได้เชื่อจนตายศาสนาเหล่านี้จะไม่มีวิธีทางที่จะมาพัฒนาจิตเรียกว่าจิตตภาวนาแต่จะเป็นจิตตวิทยาปลุกเร้าโดยวิธีใดก็ตามให้คนเชื่อเห็นไหมเมื่อกี้ปีที่แล้วฆ่ากันระเบิดระบาดไปหมดเลยลัทธิโอมซิลิเคียวอะไรนะนัดกันไปรวมกันฆ่ากันเชือดตนเองกินยาตายอะไรตายเชื่อเพราะความเชื่อนะยอมตายเพื่อจะได้ไปอยู่รวมกับพระผู้เป็นเจ้าเดี๋ยวคอยดูให้ดีถ้าเราไม่มาทำจิตตภาวนาอย่างนี้จะถูกลัทธิจิตวิทยานี่เข้ามาครอบงำสังคมไทยอีกหน่อยจะแตกกันเป็นเสียงๆพระศรีองค์ศรีอานแม่หญิงผู้หญิงก็เกิดขึ้นมาแล้วเห็นไหมเนี่ยคนโง่ๆทั้งหลายก็กำลังจะหลั่งไหลไปแต่เขาไม่ได้พาเรามาทำอย่างนี้ดอกนู่นเขายกไปนู่นจะมีพวกรองรับอยู่เบื้องบนนั่นคือ psychology เรียกว่าเป็นจิตวิทยาพระอรหันต์ทั้งหลายท่านทำนายไว้เลยอย่างท่านปาราสิริยะท่านบอกว่าในอนาคตการเนี่ยคนทั้งหลายจะเมาจะตกอยู่ในอำนาจของวัตถุกิเลสตัณหาจะอยากได้แต่เงินแต่ทองนลากิเลสวัตถุสุคนทั้งหลายจะตกอยู่ในอำนาจของวัตถุภาษาฝรั่งสมัยใหม่เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่า materialistic คือพวกวัตถุนิยมทำอย่างไรจะได้เงินจะได้ทองลัทธิไหนเอาเงินมาอ้างเอาความสะดวกสบายง่ายๆมาอ้างคุณไม่ต้องไปนั่งรับหูรับตาภาวนามันมีประโยชน์อะไรมาเนี่ยฮะพระเจ้ามารับแสงพระอยู่เบื้องบนจะดูจะแลคุณเจ็บไข้ได้ป่วยคุณจะให้คนที่ไม่ต้องการที่จะรับผิดชอบโดยตนเองคือคิดเอาง่ายๆว่าโอ้อย่างโน้นมันดีไม่ต้องมาทรมานทรกรรมจริงๆมันไม่ใช่เป็นลักษณะพัฒนาตนเองแต่เป็นลักษณะโง่เพื่อสยบให้คนอื่นรับผิดชอบเรื่องของตนเองจิตวิทยานั้นเป็นเรื่องที่จะไปจัดการกับคนอื่นเพื่อผลประโยชน์ตรงนี้จะเข้าไปจึงบอกว่านะรากิเลสวัตถุสุมนุษย์ทั้งหลายคนทั้งหลายจะตกอยู่ภายใต้ค่านิยมทางวัตถุเตกิเลเสหาปวัตตันตากิเลสทั้งหลายจะมีกำลังกล้ามีกำลังมากปวัตตันตาจะเจริญรุ่งเรืองหลังจากนั้นพหูหิคนทั้งหลายจะตกอยู่ในอำนาจอันนั้นคนทั้งหลายเตนะวิทาวิตาเขาจะวิ่งว่อนวิ่งไปวิ่งมาหมายความว่าทางจิตนี้จะวิ่งวุ่นเพื่ออยากจะได้กลางคืนเป็นควันกลางวันเป็นไฟคิดแต่จะได้ถ้าตรงไหนทำท่าจะทำให้ได้ให้มีให้ร่ำให้รวยง่ายๆไปจึงบอกว่าเตนะวิทาวิตาเขาจะวิ่งไปวิ่งมาตามอำนาจอันนั้นสยังคาเหวะโคสิเตเขาจะตกอยู่ภายใต้สงครามแห่งการโฆษณาจิตวิทยาปริจชิตวาสัทธัมมังอัญญมัญญังหิพันทะเลเขาจะสลัดทิ้งความเป็นจริงพระสัทธรรมอันถูกต้องจะวิ่งไปถือเอาเป็นฝ่ายของใครฝ่ายของมันตรงนั้นแหละก็จะเลยกลายเป็นเหยื่อของจิตวิทยาผู้มีบุญทั้งหลายจะมาเกิดคนโบราณจึงเขียนไว้ในหนังสือ
หนังสือที่พูดถึงเรื่องพระพุทธรูป5 องค์เนี่ยกล่าวถึงเรื่องนี้ด้วยต่อมาถึงพ.ศ. 2500ไปแล้วจะเกิดมีคนประหลาดเห็นแก่เงินแก่ทองจะมาหลอกลวงชาวบ้านอุปโลกขึ้นว่าโตนี่เป็นผู้มีบุญคนทั้งหลายสิพากันไปหาอุปโลกผู้หนึ่งขึ้นย่อหย่องวาดีพากันก้มขาบไหวย่อหย่องวาดีจอตอจากหันผู้ใดเสือเสียเอาของทั้งเครื่องของเงินทองเครื่องกินของใส่เห็นแต่ทางสิได้เอาไปเบิดทุกอย่างสมมุติผู้หนึ่งขึ้นเป็นเจ้าโจกจอมสมมุติเป็นภาษีอานขึ้นสมมุติเป็นเจ้านู่นเจ้านี่ขึ้นทรงเจ้าเข้าผีขึ้นก็จะหลั่งไหลกันไปคำตอบทางชีวิตไม่มีคำตอบจึงบอกว่าสะยังคาเหวะโคสิเตเขาจะตกอยู่ในภาวะแห่งสงครามโฆษณาข่าวสารข้อมูลบริโภคไม่เป็นมีอะไรเชื่อทั้งนั้นสะสังคาเมวะสมาธิแบบพิเศษหน่อยก็เรียกว่าสะยังคาเหสะยังนั้นมาจากคำว่าอยู่ในภาษาสันสกฤตว่าสะยัมภาษาบาลีว่าสะยังประเทศไทยเอามาเป็นชื่อของตนเองสยามแปลว่าประเทศที่มีอำนาจอยู่ในตัวตอนนี้ก็มาเปลี่ยนซะเป็นไทยจริงๆแล้วอาตมายังชอบเสียดายคำว่าประเทศสยามพ่อคุณรามคำแหงจารึกในหลักศิลาจารึกว่าสยัมภูปุระสยัมนั้นแปลว่าอยู่ในตัวเองภูแปลว่าเป็นสยัมภูเป็นเองปุระแปลว่าเมืองเมืองที่เป็นเองมีอำนาจเป็นตัวของตัวเองสุโขทัยสยัมภูปุระชื่อเต็มอย่างนั้นสุโขทัยนั่นมาจากคำว่าสุขะอุทัยสุโขทัยอุทัยแปลว่าขึ้นเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นอาทิตย์อุทัยพระจันทร์ขึ้นก็เรียกว่าดวงจันทร์อุทัยเหมือนในหนังสือทำวัดของเราตอนหลวงปู่มรณภาพอาตมาไปเขียนใส่ข้างโลงศพมันมีภาษาบาลีของมันว่าอุเทติปุเรติขียติจันโทดวงจันทร์อุทัยขึ้นเต็มดวงแล้วก็แรมรับดวงอาทิตย์ฉายแสงส่องโลกแล้วก็อัสดงแต่อาตมาไม่ได้เขียนเป็นภาษาบาลีก็เลยเอาแปลไปแบบนี้เฉยสุโขทัยสยัมภูปุระแปลว่าอุทัยขึ้นแห่งความสุขอันมีอำนาจในความเป็นตัวของตัวเองเมืองที่อุทัยขึ้นเมืองที่เจริญขึ้นสู่ความสุขด้วยอำนาจของตัวเองจึงเรียกว่ากรุงสุโขทัยแต่เราไม่ได้รู้จักต่อไปนั่นเองเหมือนกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์อมรินทร์เจ้าไปทองบางแนมือหนึ่งจุดสิจบบ่ซื้อกรุงเทพก็เลยว่ากรุงเทพจบเลยกรุงเทพมันชื่อมันยาวเกินคนโบราณท่านมีความหมายของท่านทีนี้ของศาสนาอื่นๆนั้นเขาจะให้คำตอบแก่ชีวิตแบบปรัชญาจิตวิทยาแบบด็อกม่าแบบให้เชื่อสำเร็จรูปนะอันเบิร์ตไอน์สไตน์จึงบอกว่าศาสนาในอนาคตจะต้องเป็นศาสนาสากลที่ให้คำตอบควบคุมทั้งวัตถุและธรรมชาติแกบอกว่า the religions of the future a cosmic religion ศาสนาในอนาคตจะต้องเป็นศาสนาสากลนะ cosmic religion and it should transcend a personal goal and avoid dogma theology และจะต้องเป็นศาสนาสากลที่ก้าวล่วงพระเจ้า transcend a personal god ก้าวล่วงพระเจ้าที่มีตัวมีตนแล้วก็ยังบอกว่า avoid dogma avoid แปลว่าว่างเปล่าจากคำสอนแบบด็อกมาแบบสำเร็จรูปพูดแล้วเชื่อเลยไม่ได้
ศาสนาในอนาคตนั้นถ้าพูดแล้วให้เชื่อเลยใช้ไม่ได้แกบอกต้องพิสูจน์ได้ถ้าจะมีศาสนาใดในอนาคตโน้นสามารถรับมือต่อการพิสูจน์และความต้องการทางวิทยาศาสตร์ได้ศาสนานั้นจะเป็นศาสนาสากลของมนุษย์และมันควรจะเป็นพุทธศาสนาเนี่ยเขาพูดไว้อย่างนี้ There is any religion that could cope with modern scientific needs it would be Buddhism ถ้าหากจะมีศาสนาใดสามารถรับมือต่อความต้องการที่จะพิสูจน์ของทางวิทยาศาสตร์ได้ศาสนานั้นควรจะเป็นพุทธศาสนานี่ให้รู้ไว้ก่อนว่านักวิทยาศาสตร์ชื่อกล้องโลกคนเนี่ยเขาทายไว้เลยถ้ามิฉะนั้นศาสนาทั้งหลายจะต้องแสงแห่งวิทยาศาสตร์จะอับแสงและจะกลายเป็นเทวกุมารหมายความว่าศาสนาที่ถือว่ามีพระเจ้าพระเจ้าจะกลายเป็นกุมารเมื่อวิทยาศาสตร์เจริญขึ้นพระเจ้าสิเป็นเด็กน้อยบาดนี้ทีนี้พุทธศาสนาของเราแต่ไหนแต่ไรมาที่เราสวดเมื่อกี้เป็นคำตอบที่ท้าทายวิทยาศาสตร์เราสวดเมื่อกี้นี้จึงอยากจะให้พระสงฆ์พากันหัดสวดท่องให้มันได้บวช3 เดือนให้มันได้เท่านี้ก็พอหรือจะให้ดีถ้ามีคนตายอยู่ในบ้านนิมนต์ไปสวดไม่ต้องไปกุศลธรรมากุศลธรรมาอภัจกตาธรรมาสุขายเวทนายาจักเป็นหังเจ้าของกระบงจักกันซุ่มนั่นก็ว่าเพิ่นให้บุญบาทนี่จริงๆแล้วคนตายน่าจะไปสวดอย่างนี้สัพเพสัตตามาริสันติมรณันตังหิจีตังสัตว์ทางหลายทางสิ้นจักต้องตายถ้าสวดอย่างนี้ขนลุกขนพองน้ำตาไหลบรรลุธรรมไปด้วยเข้าใจด้วยอันนี้เว้ยสวดกุศลาแล้วเหตุแล้วเคาะโล่งโปกๆให้คนตายฟังคนดีไปเล่นไฮโลเฉยพอพระสวดจบก็เอาซองไปถวายเนี่ยคู่กับอนิจจาวัฏสังขารไปหอดเตสังบูปสโมสุโขเอาเงินมาคนละซองก็เปิดอาหลาดเลยบัดนี้ได้หยังละบัดนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเพราะฉะนั้นบทสวดเมื่อกี้นี้อยากจะให้ท่านทั้งหลายเนี่ยที่มีหนังสือแล้วเนี่ยหัดท่องเอาไปเป็นเพลงร้องเป็นบทเพลงแห่งชีวิตเพราะในนี้มันพูดแต่เรื่องชีวิตตอนแรกจะบอกว่าชีวิตที่มีอยู่เป็นอยู่นี้คือสัตว์ทั้งหลายทั้งสิ้นเนี่ยจักต้องตายนะชีวิตนี้มีความตายเป็นที่สุดรอบแม้จะอยู่นานหรืออยู่สั้นๆก็ต้องตายจะอยู่ได้นานแค่ไหนก็แค่ชราคือแก่เท่าก็ตายตรงนี้มองภาพรวมของชีวิตไว้ก่อนว่าที่มีอยู่นี่ต้องตายแง่ๆไม่ตายหนุ่มก็ตายเท่าหลังจากนั้นท่านก็แจกแจงเรื่องชีวิตเรามานั่งสมาธิอยู่นี่เพื่อจะรู้เรื่องนี้อีกหน่อยมันจะไปตรงนี้ก็จะมาให้คำตอบว่าชีวิตคืออะไรยำกังนามรูปัญจอุโภอัญโยยะนิสัสสิตาเอกสมิงพิสมานุสปิอุโภพิชันติปัจจยาติร่างกายกับจิตใจนามกับรูปธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะที่รวมกันนี้คือนามและรูปกายกับใจนี้รวมกันเป็นตัวชีวิตนี่ชีวิตมันเป็นอย่างนี้ต่อมาก็ขยายความหมายของชีวิตชีวิตทางกายก็เปรียบเหมือนรถคันหนึ่งนะเราสวดไปเราก็จะเห็นเอาทางกายให้เห็นยะถาหิอังคสัมภาราโหติสัทโทระโทอิติมันไม่มีอยู่แห่งเดียวกันนะอาตมาไปดึงมาจากโน่นทีไปดึงมาจากนี่ทีแล้วเอามาร้อยใส่กันเหมือนพวงมาลัยที่เปรียบเหมือนรถที่เปรียบเหมือนเมล็ดพืชเป็นคำพูดของสาวิกาฝ่ายหญิงนางภิกษุณีสาว2 นางวชิราเถรีนางเสราภิกขุณีภิกษุณีสาวเหล่านั้นบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วนั่งเสวยพ
ความสุขอยู่ในวิหารธรรมใต้ต้นไม้สง่างามพวกพญามารเห็นสาวสวยก็แปลงร่างเป็นชายหนุ่มมาเกี่ยวพาราสีเธอสวยอย่างโน้นอย่างนี้ยังหนุ่มยังแน่นทำไมเธอละทิ้งความสุขอันพอจะเห็นอยู่แล้วมาทนทุกข์ทรมานอยู่ในป่าในดงดูอะไรอะไรเธอสวยไปหมดมันก็เกี่ยวพาราสีตั้งแต่หน้าลงมาถึงพื้นเท้าตาเธอคมอย่างนั่นตะโพกพึงพายอกเอวไหลก็ว่าไปนางภิกษุณีสาวๆนี่ก็บอกว่ามันงามตรงไหนเล่าในเนี่ยถ้าลองดูสิมันมีแต่นามกับรูปกายกับใจเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแตกสลายมันก็แยกกันไปเหมือนรถคันหนึ่งเท่านั้นเอามาประกอบกันเข้าเมื่อแยกออกอันไหนที่เป็นรถมีไหมความงามอยู่ตรงไหนตานี้หรือสวยควักตาออกให้เอ้ามันสวยไหมถ้าเอาตาออกไปอย่างนี้อาตมาไปเก็บมาจากงูนบ้างจากนี้บ้างแล้วก็ที่พระพุทธเจ้าตรัสบ้างพระพุทธสาวกตรัสบ้างร้องเป็นบทเพลงเขาเรียกว่าเถรีคาถาแปลว่าบทกลอนบทเพลงของเหล่าเถรีนางเถรีภิกษุณีเปล่งออกมาด้วยความปราโมทย์ในธรรมไปเก็บมาร้อยเป็นพวงขึ้นแล้วก็เห็นภาพพจน์โอ้คนนี้อธิบายเรื่องกายเหมือนรถประกอบชิ้นส่วนเข้ากันก็เรียกว่ารถเมื่อแยกล้อออกมาแยกฝาแยกกระทุนออกมาแยกเก๋งออกมาแยกประตูออกเอาเครื่องยนต์ยกออกไปผ่าเครื่องยนต์ออกก็ไม่มีอะไรเป็นรถอีกนางหนึ่งก็พูดเรื่องจิตบอกว่าจิตใจนี้ร่างกายตายไปแล้วมันไม่จบมันยังจะไปอีกถ้ามันยังมีเชื้อเหมือนเมล็ดพืชตรงนี้เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าทางจิตใจของเรานี้เหมือนเมล็ดพืชเรามองดูที่เห็นหยาบๆอย่างมะม่วงต้นหนึ่งมันเป็นลูกขึ้นมาแล้วมันสุกตามธรรมดาเกษตรสมัยใหม่นี่เขาก้าวหน้าตัดกิ่งมะม่วงกิ่งนี้ตัดมาจากเมืองอุบลเอามาเสียบต่อกิ่งที่นี่ก็ได้ลูกหลานจากเมืองอุบลเขามาแต่ละทีเขาเอามะม่วงพันธุ์ดีๆมาต่อมันก็ติดแต่มีใครเอามะม่วงที่มันสุกแล้วลูกสุกๆหล่นลงมาแล้วเอาคืนไปต่อได้อีกถ้าเอาที่มันหล่นที่มันสุกเอาคืนไปต่อได้อีกรวยให้คนอื่นเขาขายหมดของเราต่อไว้นาฬิกาท่านผู้ใดหนอตีล็อกมันไว้ทีมันกำลังมีเสียงจิ้งหรีดออกมาถ้าเอาลูกสุกงอมเอาไปต่อไว้ให้คนอื่นเขาขายหมดแล้วของเราค่อยขายคงจะรวยเป็นแน่แท้เจ้าของสวนผลไม้แต่มันต่อไม่ได้เมื่อมันสุกแล้วมันหล่นลงมานั้นมันตายในความตายของมันนั้นมันมีชีวิตอยู่ในเมล็ดพอเมล็ดมันถูกดินเมล็ดมันไม่รีบเมล็ดมันมียางจึงบอกว่ายะถาหิอัญญตรังพิชังเคเตวุตตังวิรูหติเปรียบเหมือนพืชอย่างใดอย่างหนึ่งที่หล่นลงแล้วในพื้นแผ่นดินจะงอกขึ้นได้ปฐวีละสัญจะอาคามะสิเนหันจัตถูพยังอาศัยอุณหภูมิในแผ่นดินรสแห่งแผ่นดินและน้ำที่มีอยู่ในดินชุ่มชื้นแล้วก็อบอ้าวพร้อมกับยางอยู่ในเมล็ดพืชสิเนหานั่นแปลว่ายางพวกเรามานั่งอยู่ตรงนี้ผู้ใดคิดถึงบ้านผู้ใดคิดถึงลูกคิดถึงเมียคิดถึงผัวนั่นแหละสิ่งที่เรียกว่าเสน่หาเสน่หาตัวนั้นแปลว่ายางภาษาบาลียางใจพระอรหันต์ไม่มียางใจไม่รักใครไม่เป็นห่วงใครไม่ชังใครเป็นมิตรกับสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงรักเท่ากันหมดพูดง่ายๆว่ามีแต่เมตตานั่นแหละแต่ความรักที่จะผูกพันท่านไม่มียางใจของท่านไม่มีท่านก็ไม่ต้องเกิด
แต่พวกเรานี่ยางอยู่ยุ่งไหวหน่วยอยู่บาดนี่หอดวันที่17ปะเนาะยางมันไหลหน่วยไปหน่วยมามันจะไหลขึ้นเมื่อหาผู้นั่นผู้นี้เสน่หาอะไรใจเจียนขาดเป็นบ่าวผู้บ่าวขึ้นหอดผู้สาวพิศวาสคิดถึงเธออยู่ไม่รู้หายเพิ่นว่าผู้หน้ายางเพิ่นไหลหน่วยไอ้ที่มานั่งอยู่ตรงนี้มานั่งคั่วมานั่งเผายางตนเองให้มันเคี่ยวน้อยลงน้อยลงจึงมีคำหนึ่งว่าตะบะบำเพ็ญตะบะหรือบางทีก็ใช้คำว่าดาบทชื่อของฤาษีบางทีมีชื่อคำว่าดาบทมาจากภาษาบาลีว่าตาปะโสแปลว่าผู้เผาผู้เพ่งแผดเผาอะไรเผายางอยู่ในใจเนี่ยมันย่วยสิภาพไปเกิดไปตายนี่ยางทั้งหมดนี่รวมแล้วมีอยู่2 อย่างยางดีกับยางชั่วยางดีคือบุญปุญญเสน่หายางนี้คือบุญปาปะเสน่หายางคือบาปมันจะมีอะไรในจิตในใจของเราไม่มีบุญก็มีบาปเท่านั้นเพราะฉะนั้นพวกเรามานั่งทำความเพียรเนี่ยเพื่อจะเผายางทั้งบุญทั้งบาปนั่งไปก็คิดเห็นบาปที่ตนเองทำคิดเห็นบุญที่ตนเองทำพระบางองค์กำลังยางหน่วยอยากซิกมานั่งสมาธิได้7 มื้อมันเผายางบาปเหือดแห้งลงยางบุญเกิดขึ้นใหม่ผ้าบ่ซิกเอาไว้คือสีคักๆไว้นั่นก็อาศัยยางบุญเองบางองค์อยู่บ้านอยู่ไปเฉยๆจิตใจมันหยาบมันไม่ละเอียดมันก็เลยไม่รู้จักบาปไม่รู้จักบุญตนเองไปทำอะไรผิดพลาดก็ไม่รู้พอมานั่งสมาธิเอาแล้วสิไปจำหมดเลยไปทำอะไรมาอาบัติเล็กๆอาบัติน้อยๆโอ้ตายบอกกูบ่ตกนรกบ่บาดนี่เป็นไปได้ว่านั่งสมาธิไปแล้วเลยสิเนี่ยไปทำผิดอาบัติเล็กๆน้อยๆอาบัติปานกลางมันจำนะเพราะเรากำลังเคี่ยวกำลังเผายางนี่กำลังงวดเข้ามายางไม้ก็เหมือนกันถ้าข้าวรีบฝนตกกี่ร้อยกี่พันหนเอามาหว่านมันก็ไม่เกิดมันไม่มียางถ้ามันมียางเมล็ดมันดีมันมียางอยู่เอามาหว่านฝนตกมันก็เกิดมะม่วงที่มันหล่นลงมาไม่สามารถต่อคืนต้นเก่าได้มันสุกแล้วแต่ในเมล็ดมะม่วงต้นนั้นลูกนั้นมันมียางซ่อนอยู่ภายในพอฝนตกมามันก็เกิดงอกขึ้นมาก็เป็นมะม่วงอีกแต่มะม่วงต้นนี้ไม่ใช่ต้นนั้นแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้มาจากต้นนั้นจริงๆมันมาจากต้นนั้นแต่มันก็ไม่ใช่ต้นนั้นเหมือนการเกิดการตายของเราเมื่อเกิดใหม่ก็ไม่ใช่ร่างกายตรงนี้แต่ก็จิตอันนี้แหละส่งกันไปจึงเรียกว่าวิญญาณโสตังกระแสแห่งวิญญาณมันต่อกันไปถ้าทำบุญเพราะฉะนั้นเราสวดไปก็จะไปเห็นหัวเลี้ยวหัวต่อหัวขั้วของมันอุโหปุญญัญจะปาปัญจะยังมัจโจกุรุเตอีทะนั่นจะให้คำตอบอีกแล้วเมื่อผู้ที่ตายไปทำบุญและบาปใดๆในโลกนี้แล้วบุญและบาปนั้นจะติดตามเขาไปเขาจะได้รับบุญและบาปนั้นแน่นอนบุญและบาปนั้นจะติดตามเขาไปเหมือนเงาตามตัวเขาไปฉะนั้นบุญและบาปนั้นแหละคือยางแห่งจิตใจยางแห่งชีวิตพระพุทธเจ้าท่านก็เลยสรุปให้เห็นว่ากัมมังเขตังการกระทำด้วยกายด้วยวาจาอันประกอบด้วยเจตนาแห่งใจนั้นเป็นเปรียบเสมือนแผ่นดินถ้าเจตนาดีก็ทำดีพูดดีคิดดีจึงว่ากัมมังเขตังกรรมที่กระทำด้วยเจตนาทางจิตนั่นแหละคือแผ่นดินตัณหาสิเนโหตัณหาคือยางเหนียว
วิญญาณังพิชังวิญญาณคือเมล็ดพืชเมื่อวิญญาณนั้นยังมีตัณหาก็แสดงว่าวิญญาณนั้นไม่สิ้นกระแสจะต้องไหลตัณหานี้พวกเราก็พอพูดถึงตัณหาก็บอกว่ามันไม่ดีจริงๆตัณหานี้ยังไม่ดียังไม่ชั่วเป็นตัวแปรอยู่กลางๆเมื่อใดอยากดีตัณหาดีก็เกิดขึ้นที่มาปฏิบัติธรรมนี่ได้ย้อนตัณหาใหญ่ปวดลังคนมาไปปฏิบัติธรรมน้ำเพลินกว่านั้นคือสิได้บุญดังเถือศาสตร์หนามีเกิดมาดีกว่าเก่าบางคนก็คือว่าไปปฏิบัติธรรมดีๆบางทีได้ฌานได้หูทิพตาทิพไปปฏิบัตินภมน้ำเพลินกว่านั้นบางทีได้เห็นเลขเห็นหวยตัวดีๆโยนใส่บักกังแก้กังยันคือสิรวยนี่มาด้วยตัณหาท่านจึงบอกว่าคนเรานี่ตัณหาสัมภวาตัณหาสัมภูตาตัณหานิสยาตัณหาปหาตภาเราเกิดมาพร้อมกับตัณหาเราเป็นอยู่ด้วยตัณหาเราได้อาศัยตัณหาพาไปทำบุญได้อาศัยตัณหาพาไปทำบาปจึงบอกว่าตัณหานิสยังได้อาศัยตัณหาอยู่นะตัณหาปหาตพังสุดท้ายจะต้องประหารจะต้องฆ่าตัณหาทิ้งเหมือนกับเราอยากจะข้ามฟากจำเป็นจะต้องอาศัยตัณหาตัณหาอยากข้ามฝั่งโน้นตัณหาก็เลยเกิดความพยายามไปหาไม้มาทำเรือเมื่อได้ไม้แล้วตัณหาก็มีมานะเข้ามาเพิ่มอีกพยายามขึ้นอีกทำเรือเสร็จแล้วตัณหาอยากข้ามไปฝั่งโน้นก็พายเรือไปพายไปด้วยตัณหานั่นแหละผสมกันไปกับกุศลธรรมกับฉันทะธรรมพอไปถึงฝั่งเสร็จนี่แสดงว่าได้อาศัยตัณหามาจนพามาถึงฝั่งแต่ถ้ายังมีตัณหาไม่ฆ่าตัณหาไม่ละตัณหาเสียดายเรือโอ้เราหาไม้กว่าจะได้กว่าจะมาฟันเป็นเรือกว่าจะพายมาถึงฝั่งแล้วจะทิ้งเรืออย่างไรเนาะเสียดายเรือตอนนี้ท่านยังอาศัยตัณหาท่านไม่ประหารตัณหาท่านก็ไม่สามารถข้ามฝั่งโน้นไปได้เมื่อเขาอาศัยตัณหาจนทำเรือได้จนขี่เรือมาถึงฝั่งแล้วเขาก็สละเรือนั่นหมายถึงตัณหาปหาตพังประหารตัณหาทิ้งเสียไม่อะไรในเรือนั้นผูกไว้ที่ฝั่งหรือจะปล่อยไว้ตนเองก็ขึ้นฝั่งทิ้งเรือไว้เบื้องหลังคือตัณหาขึ้นสู่ฝั่งโน้นอย่างเกษมนั่นหมายถึงพระนิพพานท่านเปรียบเพราะฉะนั้นเรายังได้อาศัยตัณหานะอยากได้บุญน้ำเพลินเด้ขันยังสิเกิดอีกว่าท่านได้เบิดตัณหานี่ก็เอาบุญไว้ก่อนก็พากันหูจักกินหูจักทานนะเพราะนั้นส่วนด้านจิตใจท่านจึงเปรียบเหมือนพืชที่มันหล่นลงแล้วมันยังจะเกิดถ้าหากมันยังมียางพวกเรามานี่มียางแต่เป็นยางฝ่ายดีเรียกว่าปุญญสิเนหายางฝ่ายดีเรามองอีกอย่างหนึ่งเราจะเห็นชัดคำสอนพุทธศาสนาทั้งหมด 84,000 พระธรรมขันธ์มารวมลง3อันสัพพปาปัสสะอาการนังละชั่วนั้นก็หมายความว่าอาศัยตัณหาที่อยากจะดีจึงต้องละชั่วกลัวมันจะเดือดร้อนถ้าไปทำชั่วละชั่วอย่างเดียวไม่พอกุศลสูปสัมปทากระทำกุศลคุณงามความดีให้ถึงพร้อมนั้นแสดงว่ายังอาศัยตัณหาอยากจะดีอยู่ต้องทำแต่สิ่งดีๆสุดท้ายมันไม่จบถ้ายังดียังชั่วอยู่ก็เลยสจิตตะปริโยทะปนังชำระจิตให้บริสุทธิ์ขาวรอบทำอย่างไรบุญก็ค่อยๆวางบาปก็ค่อยๆขว้างทิ้งปาปะปุญญัสสะปะหีนัสสะนิชชาโตปรินิพพุโตเมื่อใดบุคคลถอนทิ้งเสียทั้งบุญทั้งบาปนั่นหมายความว่าให้ยางมันหมดเขาก็จะปรินิพพานทีนี้เราไม่สามารถเอาไปทิ้งหมด
ก็เอายางบาปทิ้งมาเอายางบุญไว้ก่อนนั่นท่านจึงจูงเราต่อไปอีกหัวเลี้ยวหัวต่อว่าบุคคลใดเป็นผู้มีศีลเจริญด้วยศีลเป็นผู้มีศรัทธาเราดูข้อต่อไปอุโหปุญญัญจะปาปัญจะยังมัจโจกุรุเตอิทะเมื่อผู้ที่ตายไปได้ทำบุญและบาปใดๆในโลกนี้แล้วบุญและบาปนั้นแลจักติดตามเขาไปเขาย่อมได้รับบุญและบาปนั้นแน่นอนบุญและบาปนั้นจักติดตามเขาไปเหมือนเงาตามตัวเขาไปฉันนั้นหลังจากนั้นก็มีคำกล่าวต่อไปอีกสัทธายะสีเลนะปัญญายะจาเคนะสุเตนะจูพยังตรงนี้จะเป็นยางบุญอย่างเดียวมีศรัทธาถึงพร้อมด้วยศีลเจริญด้วยศีลมีศรัทธามีจาคะคือรู้จักเสียสละทั้งวัตถุภายนอกและอารมณ์ที่ไม่ดีไม่งามภายในสุเตนะแปลว่าสดับตับฟังบ่อยๆเพื่อจะเข้าใจสิ่งเหล่านี้เป็นน้ำเป็นปุ๋ยรดให้มันมีปัญญาเข้าใจโลกและชีวิตเพียงพอจะถือเอาประโยชน์ของตนที่เกิดมาในโลกนี้ได้นั่นหมายความว่าบุคคลนั้นจะเข้าถึงกระแสแห่งพระนิพพานบาปเขาจะหมดสิ้นไปเหลือแต่ยางบุญ 75% จะเป็นยางบุญล้วนๆส่วนยางบาปของเขาหมดไปแล้วจึงเรียกว่าโสดาบันเขาจะเกิดมาอีกที่นี่ไม่เกิน7 ชาติยางเขากิเลสเขาหมดไปแล้ว 25% เป็นโสดาบันถ้าสามารถทำให้กิเลสหมดไปความทุกข์หมดไป50% เป็นสกิทาคามีถ้าให้มันหมดไป 75% เป็นอนาคามีถ้าให้ยางหมดสิ้นไป 100% จบเป็นพระอรหันต์เพราะฉะนั้นพวกเรามานี่มาพยายามสร้างละยางบาปพอกพูนยางบุญไว้ก่อนปลีกยังไม่กล้าขายังไม่แข็งอินทรีย์ยังไม่พร้อมที่จะชำแรกทั้งบุญและบาปสลัดทิ้งได้ไม่มีทางเลือกแต่ยังมีทางแลกเอาบุญทิ้งบาปไปไม่ต้องเอามันทั้ง2 อันตรงนี้จะบอกให้เรารู้ว่าชีวิตเป็นอย่างไรชีวิตคืออะไรชีวิตคือความเป็นคนเป็นสัตว์คือที่ยังคล้องอยู่ในวัฏสงสารนี้ด้วยกายกับใจอาศัยกันต่อมาชีวิตเป็นอย่างไรชีวิตนี่มันก็เหมือนกับกระแสที่มันอาศัยกันจึงมีคำว่าธาตุอายตนะขันธ์เมื่อขันธ์ทั้ง5ยังมีอยู่ขันธ์ทั้ง5ธาตุทั้ง4อายตนะทั้ง6ขันธ์ทั้ง5และธาตุทั้งหลายยังมีอยู่คำสมมุติว่าคนและสัตว์ก็มีขึ้นได้ชีวิตเป็นอย่างนี้ตาหูจมูกลิ้นกายใจ6อันเรียกว่าอายตนะตัวนี้เป็นภาครับอารมณ์ของโลกขันธ์5รูปเป็นส่วนกายเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้นเป็นส่วนนามคือส่วนจิตล้วนๆเป็นหน้าที่ของจิตทำงานตัวสำคัญที่สุดคือตัววิญญาณคือความรู้แจ้งธาตุตัวนี้ซ่อนอยู่รวมแล้วธาตุนี้มี6ธาตุนี้มี6ธาตุ4ดินน้ำไฟลมเป็นส่วนรูปธาตุที่5เรียกว่าอากาศธาตุธาตุว่างๆในร่างกายของเรานี่มีโพรงมีรูแม้แต่ในกระดูกรูหูรูจมูกรูอะไรถ้าไม่มีรูปิดรูไว้หมดตายเพราะนั้นมันจึงต้องมีรูระบายถ่ายเทของส่วนที่เป็นรูปธาตุตรงนี้เรียกว่าอากาศธาตุคือมีรูมีช่องอากาศะแปลว่าไม่สามารถขีดขวัญได้
เขาไถนาเรียกว่ากสิกรรมกสิกรรมก็แปลว่าการกระทำขีดไถแต่ภาษาไทยมันมั่วลมหายใจก็เรียกว่าอากาศภาษาบาลีเขาหัวเราะตายเลยอากาศจังไดอันนี้บ่แม่นอากาศได้อันหายใจนี่เวลาหมดความรู้สึกล้มตึงลงเพราะว่าเป็นลมพอดว่าคือว่าเป็นอากาศบาดนี้เพิ่นนั่นเป็นลมเว้ยพอดว่าคือว่าเหมือนเพิ่นนั่นเป็นอากาศแล้วเว้ยพอดว่ากองอ้อยแล้วพอดว่าอากาศกับลมไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นในภาษาบาลีจึงมีปฐวีเตโชวาโยอาโปปฐวีเป็นดินเตโชเป็นไฟอาโปเป็นน้ำวาโยเป็นลมอากาศวิญญาณนั่นเห็นบ่ปฐวีอาโปเตโชวาโยอากาศวิญญาณธาตุหกวิญญาณธาตุตัวนี้เป็นธาตุสุดท้ายธาตุนี้หมายความว่าธรรมชาติอิเลเมนต์ในตัวเรานี้มีตัวสำคัญที่สุดก็คือวิญญาณธาตุตัวนี้ยืนรงอยู่วิแปลว่าแจ้งญาณะแปลว่ารู้ตัวที่พาให้รู้จักรู้แจ้งรู้อันโน้นรู้อันนี้อยู่ตรงนี้ตัววิญญาณแล้วก็แจกหน้าที่ของวิญญาณรู้ทางตาก็เรียกว่าจักขุวิญญาณรู้ทางหูโสตวิญญาณรู้ทางจมูกคานะวิญญาณรู้ทางลิ้นเรียกว่าชิวหาวิญญาณแจกหน้าที่ของวิญญาณออกมาทางอายตนะนี้เป็นภาครับ จริงๆแล้วมันก็ลงไปเข้าสู่ตัววิญญาณธาตุที่ยืนลงอยู่วิญญาณตัวนี้ไม่ตายเวลาแตกสลายปั๊บร่างกายตายปั๊บตัวนี้ไปนะเอาบุญเอาบาปเอาเมล็ดเอายางไปแล้วไปไหนก็ไปต่อเข้าอีกปฏิสนธิปฏิแปลว่าอีกสนธิแปลว่าต่อวิญญาณความรู้แจ้งตัวนี้จะไปต่อเข้าอีกไปต่อเข้ากับท้องแม่ก็แสดงอาการของขันให้แม่รู้ทันทีนิสัยของแม่เริ่มเปลี่ยนทันทีพอมีท้องขึ้นมาปั๊บอยากกินนั่นอยากกินนี่บางคนนิสัยฉุนเฉียวโกรธง่ายแต่พอตั้งท้องใจดีดีวิญญาณดีมาเกิดวิญญาณดวงใหม่ตัวนี้มียางดีๆมามีบุญมาเป็นวิญญาณนักบวชมาเพราะฉะนั้นเรื่องการเกิดการตายนี่พอจะดูคร่าวๆอย่างนี้ถ้าอยากรู้จะก็ต้องนั่งสมาธิไปมากๆจะไปถึงจุดหนึ่งที่มันมืดตึ๊บมืดแสนจะมืดบางทีจะตัวสั่นหมุนจีเหมือนจักรวาลนี้สั่นทั้งหมดแล้วก็มืดตึ๊บสว่างวาบมืดตึ๊บอีกหน่อยแล้วจะเห็นอะไรแปลกๆดีไม่ดีก็จะเห็นพ่อเห็นแม่กำลังทำอะไรกันอยู่จักหน่อยก็เห็นเจ้าของพ่อออกมาเนี่ยนั่นก็เป็นได้คนหลายๆพันคนเนี่ยมันจะเห็นแปลกๆหลายคนอยู่ดอกเรื่องปัจจตังเวทิตโพพระพุทธเจ้าจึงกล่าวไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันมันเป็นเรื่องจิตตภาวนาที่จะต้องอบรมจิตพัฒนาจิตอันศาสนาอื่นส่วนมากมันจะเป็นจิตตวิทยาหลอกลวงกันทำให้มันคือไม่ต้องใช้ความสามารถอะไรมีคนหนึ่งรู้สึกจะเป็นประเทศมาเลเซียไม่ได้ถือศาสนาพุทธแต่เป็นคนชอบสมาธิน้องเขาตายพอน้องเขาตายแล้วเขาคิดถึงน้องเขามีพี่และน้อง2 คนรักกันมากพอน้องตายแล้วก็คิดว่าความตายคืออะไรทำไมจึงเกิดมาแล้วจึงตายใครหนาทำให้มันเกิดมันตายคิดแต่เรื่องเดียวพอคิดถึงน้องหนีเข้าป่าเข้าดงไปนอนคิดแต่เรื่องชีวิตหาคำตอบเรื่องความตายคิดแต่เรื่องเดียวมองท้องฟ้ากินเผือกกินมันกินผลไม้ในป่าลึกให้อินโดนีเซียในที่สุดมองขึ้นไปบนฟ้าดาวทุกดวงบนฟ้าเป็นดวงเดียวจิตเขาเป็นเอกาที่ภาวาคโตเขาไม่รู้
เป็นโดยอัตโนมัติอ้าวแปลกประหลาดอยู่อย่างนั้นเนี่ยนิ่งคืนทั้งคืนวันทั้งวันก็ไม่รู้จะเจ็บจะปวดจะหิวความคิดคำถามต่างๆก็หยุดไปมีแต่สภาพอันเดียวนั้นจิตเป็นฌานสุดท้ายเมื่อถอยออกมาก็อิ่มที่นี่เห็นอะไรแปลกๆพอนั่งสมาธิไปหน่อยก็เห็นพวกตัวประหลาดมาบอกให้ทำอย่างนั้นมาบอกให้ทำอย่างนี้ทำไปทำมาก็สุดที่มันบอกมันแล้วก็มีตัวประหลาดตัวใหม่มาอีกว่าอยากจะรู้ว่าชีวิตเป็นอย่างไรชีวิตคืออะไรความตายคืออะไรไปนู่นไปประเทศไทยไปบวชในศาสนาพุทธไปฝึกสมาธิหมอนั้นก็เลยเปิดมาประเทศไทยมาบวชเจริญสมาธิภาวนามาอยู่กับหลวงปู่เทศหินหมกเป้งตอนนี้หลวงปู่ท่านมรณภาพไปแล้วทำไปทำมาก็ประหลาดใจอีกแหละนั่งเป็นสมาธิมากในวันหนึ่งมันดับมันสั่นแล้วมันก็มืดแล้วมันก็สว่างแล้วมันก็มืดก็สว่างที่นี้ก็ไปเห็นพ่อกับแม่ตนเองกำลังอยู่ด้วยกันพ่อกับแม่ตนเองนั้นกำลังทำกามกิจอยู่ต่อมาก็เห็นแสงสปาร์กปั๊บไปปั๊บมาต่อมาก็เห็นตนเองเป็นเด็กน้อยๆออกมาในจิตมันย้อนคืนไปนู่นจิตนั่นแหละคือกระแสแห่งวิญญาณที่พระพุทธเจ้าว่าวิญญาณโสตังนะอัพพยโตอุโพชินทังกระแสแห่งวิญญาณที่ต่อกันไปยังไม่ขาดโดยส่วนสองยังไม่ขาดจากบุญยังไม่ขาดจากบาปยังไม่ขาดจากชาตินี้ชาติหน้ามันก็มาต่อเป็นกระแสไปเหมือนไฟฟ้าที่มันสว่างอยู่เนี่ยทีนี้ถ้ามันขาดล่ะจิตไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่นหมดอวิชชาหมดอุปทานมันก็หมดอย่างกระแสก็ขาดจึงบอกว่าวิญญาณโสตังอุพยโตอัพโพชินทังนิพพายติโวชิชตาลัมมนังปฏิฐาวิญญาณนัสสโหติกระแสแห่งวิญญาณขาดสิ้นโดยส่วนสองจึงปรินิพพานจึงนิพพานเสียโวชิชตาลัมมนังอารมณ์ทั้งหลายขาดศูนย์ปฏิฐาวิญญาณนัสสโหติวิญญาณก็ไม่มีที่ตั้งอยู่ได้นิพพายติก็นิพพานตรงนี้แสดงว่าหมดอย่างคือกันกับเขาขัวเขาตรอกแตกขันเอาเม็ดมันไปปลูกมันก็เกิดย่ามคนตายเพิ่นก็เลยขัวเขาว่านเพื่อจะเป็นปริศนาสอนพระก็นั่งข้างหลังอธิบายแต่เป็นภาษาบาลีเสียไม่รู้เรื่องมโนวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตากานัญจาธรรมานังอนันตาราปัจจเยนะปัจจโยวิญญาณเด้คือสิข้างอย่างขิกๆมาเพราะว่าวิญญาณขึ้นว่าไปพุ่นเลยบัดนี้บ้านเฮาว่าสวดยอดมุกจริงๆส่วนนี้มีชื่อจริงๆเป็นภาษาบาลีว่าปัจจยวิพังขวาโรอยู่ในหนังสือเล่มนั้นนะมีแต่มันมี24วิพังอาตมาเอามาเขียนไว้นั่น 3-4 วิพังคืนไปเขียนหมดนั่นเมิดเล่มมันก็บ่เบิดบาดนี่แปลเข้าไปอีก3 เล่มผลจังสิเบิดหันเอาเงินมาได้ใส่แล้วไปพิมพ์มาทอดกฐินเบิดหมู่ได้ 70,000 กว่าบาทฟัดพิมพ์หนังสือเล่มที่เราอ่านอยู่เนี่ยหมดไป100,000 กว่าบาทก็เลยเอาพอเป็นกระสายยาบ้านเราเรียกว่าสวดยอดมุกผู้เฒ่าสมัยก่อนยามคนตายพระต้องนั่งท้ายเกวียนสวดโยมผู้เฒ่าก็ว่านเขาตอกแตกไปข้างหน้าขอบพระก็ปัจจเยนะปัจจโยมโนธาตุยาตังสัมปยุตตากานัญจาธรรมานังอารัมมานาปัจจเยเป็นตะฟ้อนใส่เพิ่นได้ขันบ่ย่านจักแปลว่าหยังบัดนี้บ่ฮู้จักนำกันว่าได้เงินนะ
หวงค่ายพร้อมเนี่ยปูเถ่าๆสมัยก่อนเน้นน้อยเฮี้ยนกับบ่ได้ขล่ำผัดว่าอีกละนี่ขันคนบ่ตายเฮี้ยนบ่ได้เด้บ่ซั่นโว้ยเฮ็ดจังได๋สิได้น้ำปูบาดนี่พูดแล้วย่ำคนตายพูดแล้วน้อยจังเฮี้ยนมันขล่ำได้สวดขึ้นคนตายรวดบ่ซั่นได้ค่าย2 บาทเขาเอาใส่กระตาให้สวดอาตมาเป็นเนนน้อยมันดื้อสวดรวดละเว้ยไผอยากตายก็สิได้สวดตื่มไปเต็กบ่ได้2 บาทก็เอาว่าซั่นไปลี่ฮัดสวดอยู่ผู้เดียวไว้ได้นะเว้ยมึงมีผู้ตายจักเถื่อสวดอยู่ก็ได้ขี้แท้เพิ่นอำกินผู้เดียวจริงๆแล้วนั้นเป็นเรื่องอธิบายเรื่องกระแสแห่งวิญญาณล้วนๆอธิบายเหตุปัจจโยอารมณปัจจโยแล้วก็ยกวิพังค์นี้ขึ้นมา24วิพังค์เนี่ยแจกเข้าไปอีกคนภาคอีสานว่าย้อนมุกบาดเนี่ยภาคกลางไม่รู้เรื่องเลยจริงๆแล้วตำรับตำราเมืองนี้มีแต่ขุมทรัพย์แห่งปัญญาถูกคนรุ่นใหม่เผาทิ้งหมดเลยเพิ่นอธิบายที่วานหมากไม่วานเข่าตกแตกคนแต่ก่อนสอนลูกสอนหลานเมื่อลูกหลานคิดถึงผู้ที่ตายไปก็หวานข้าวที่คั่วแล้วถ้าลูกหลานถามก็จะอธิบายลูกเอ้ยหลานเอ้ยอย่าไปร้องห่มร้องไห้เลยเมื่อใดข้าวนี้ยังมียางอยู่ฝนตกมามันก็จะเกิดอีกแต่ถ้ามันหมดยางมันก็จะเหมือนข้าวตอกที่คั่วแล้วหวานแล้วมันจะไม่เกิดพ่อแม่พี่น้องของเราที่ตายไปนั้นยังมียางอยู่ยังมีบาปยังมีบุญยังมีกิเลสอยู่ท่านเหล่านี้จะเกิดอีกถ้าจะไปร้องไห้กับผู้ที่ตายก็ควรจะร้องไห้กับตัวเราผู้ที่จะตายตามหลังไปอีกนี่เพิ่นจะอธิบายแต่ว่าผู้เฒ่ารุ่นหลังๆมานี่บ่จักได้บาดนี้วานเขาตะแต่ข้อไปลูกหลานถามวานให้หยังแล้วพ่อใหญ่ว่าซั่นว้ายว่าซั่นวานให้ผีมันโดดลงไปกินแล้วเว้ยว่าซั่นมันขึ้นมางอยอยู่นี่หามหนักซอยกันว่าซั่นปานเพิ่นเห็นบาดนี่เพิ่นบ่มีความตอบเพิ่นตัวเด็กหน่อยบอกว่าผีมันงอยอยู่ในโลงนี่หามเนี่ยมันหนักเนี่ยวานข้าวล่อให้มันโดดลงไปเก็บกินมันจะได้เบาบาว่าซั่นอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเฒ่าหยังนั่นเนี่ยเฒ่าโพเฒ่าผาเฒ่าตาติดในเฒ่าใจติดหมอลูกหลานถามแนวสิหูจักพูนพาเขาโพออกพุ่นเขาป่าเขาดงบ่หูจักก็ว่าบ่หูจักรถเป็นหยังวานให้หยังแล้วพ่อใหญ่เขาตอกแต่ว่าวานให้ผีมันโดดลงไปกินแล้วเว้ยมันว่ามันหามนักว่าซั่นวานแล้วมันลงไปแล้วก็เบาว่าซั่นถ้าจะบอกจริงๆไปถามผู้เฒ่าที่รู้จักศีลจักธรรมก็จะบอกลูกเอ้ยหลานเอ้ยข้าวตอกแตกนี้มันหมดยางแล้วมันจะไม่งอกมาอีกฝนตก100 หนพันหนแต่ถ้ายังไม่ถูกคั่วมันยังมียางมันจะเกิดมาอีกคนเราเมื่อยังมียางวิญญาณจะเกิดมาอีกยางนั้นคือกิเลสถ้าหมดยางก็เป็นพระอรหันต์เหมือนข้าวตอกแตกหมดยางจะไม่เกิดพระอรหันต์ทั้งหลายท่านไม่เกิดท่านก็อธิบายไปง่าคู่กับหูจังน้ำกันบาทนี่วัดจะได้2 บาทเอานะสวดไปขอไปจริงๆพระพุทธเจ้าปรับอาบัติภิกษุแสดงธรรมให้คนที่ใส่หมวกอยู่ให้คนที่ใส่รองเท้าให้คนที่ถือสัตราอาวุธพวกไปเผาศพนั่นใส่หมวกไปกั้งคันหมไปใส่เกิบไปถือมีดผ้ากระทาขวานไปเพิ่นนี่บ่ได้ฟังเสียงไผสิฟังหรือบ่ฟังกะยาสวดไปเรื่อยขอให้ได้เงิน2 บาทตะกี้มัน2 บาทได้ค่าหย่อนมุกเพราะฉะนั้นนี่ที่เราสวดเมื่อกี้นี่อธิบายเลยให้เห็นเลยว่าชีวิตเป็นอย่างนี้เอวังขันธาจะธาตุโยชะจะอายตนาอีเมขันธ์ทั้ง5และธาตุทั้งหลายอายตนะทั้ง6นี้ก็เหมือนกันเลยกายที่รวมอยู่นั้นประกอบกันด้วยธาตุ4นั้นเหมือนรถแต่รถมันจะทำงานได้เมื่อมีน้ำมันใส่ไปเมื่อมีแบตเตอรี่มีไดสตาร์ทมีหัวฉีดมีลูกสูบอัดเครื่องยนต์มันติดนี่แต่ถามว่าอันนี้คือรถมันเป็นอย่างไรรถมันเป็นอย่างนี้
และรถมันจะเป็นอย่างไรมันมีน้ำมันเครื่องยนต์มันติดได้มันจะพาวิ่งขี่ไปมันเป็นอย่างนั้นชีวิตประกอบด้วยกายกับใจชีวิตเป็นอย่างไรชีวิตเป็นไปตามอำนาจของขันธ์ของอายตนะของธาตุเมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสชีวิตจะเริ่มหมุนเลยทันทีเรียกว่า mechanism of life กลไกแห่งชีวิตจึงเป็นคำตอบอยู่ในตัวว่าชีวิตคืออะไรชีวิตเป็นอย่างไรประหยัดมากในสูตรนี้ต่อมาก็มีคำถามอีกว่าชีวิตควรจะให้มันเป็นอย่างไรเมื่อรู้ว่าชีวิตเกิดขึ้นมาคือกายกับใจชีวิตเป็นไปตามอำนาจการกระทำงานของกระแสปฏิจจสมุปปนธรรมที่อาศัยกันระหว่างธาตุระหว่างอายตนะละขันธ์ทั้งหลายเสร็จแล้วมันก็จะเป็นไปสุดท้ายชีวิตนี้ก็จะแตกสลายกายก็แตกไปดินกลับเป็นดินไฟกลับคืนเป็นไฟลมกลับเป็นลมน้ำกลับเป็นน้ำเหลือวิญญาณเป็นกระแสมีเยื่อใยยางคือกิเลสตัณหานำต่อไปสู่ภพสู่ชาติอีกไปไหนทีนี่อุโภปุญญัญจะปาปัญจะนั่นเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อเป็นขั้วระหว่างชีวิตนี้กับชีวิตที่จะมีอีกเมื่อผู้ที่ตายไปได้ทำบุญและบาปใดๆในโลกนี้แล้วบุญและบาปนี้จะเป็นแรงส่งต่อไปทีนี้ย้อนคืนมาถามว่าชีวิตควรจะให้มันเป็นอย่างไรชีวิตควรจะให้มันหนึ่งถือเอาประโยชน์แห่งตนได้เมื่อเกิดมาชาติหนึ่งอย่างน้อยปิดประตูอบายให้เป็นไปอโทคามีวิเศษคามีเป็นไปวิเศษเป็นไปสูงสองถ้าเป็นไปได้ควรจะให้มันรู้จักระงับสังขารรู้จักสังขารปล่อยวางในสังขารจะมีความทุกข์น้อยในปัจจุบันเดี๋ยวนี้แหละสามถ้าจะให้เป็นไปได้อย่างดีที่สุดจึงมีคำว่าอปิเตสังนิโรธายะปฏิปตยาติสาธุกาอันหนึ่งการปฏิบัติเพื่อดับสังขารเสียได้ยิ่งเป็นการดีอันก่อนไม่ได้บอกว่ายิ่งนะพอบอกว่าย่อมเป็นผู้ถือเอาประโยชน์แห่งตนในโลกไว้ได้โดยแท้สัตบุรุษผู้มีศรัทธามีศีลมีจาคะสุตปัญญาอาทิยติสารมิเทวะอัตโนย่อมถือเอาประโยชน์แห่งตนในโลกนี้ไว้ได้โดยแท้ช่วงนี้ถือเอาประโยชน์ได้แต่ยังไม่สูงเท่าไหร่นักต่อมาบอกว่าเมื่อรู้ว่าสังขารทั้งหลายต้องเป็นอย่างนี้แน่นอนการวางเฉยในสังขารเสียได้ย่อมเป็นการดีตัวนี้ย่อมนะตัวนี้ย่อมตัวสุดท้ายยิ่งดียิ่งกับย่อมเนี่ยมันคนละอันกันย่อมนั่นพอกลางๆถ้ายิ่งแล้วก็สุดยอดทีนี้ทำอย่างไรจะปล่อยวางเฉยในสังขารเสียได้นี่แหละที่เรามานั่งสมาธิอยู่เนี่ยเราจะมานั่งเพื่อจะปล่อยวางเฉยในสังขารกายสังขารมันเจ็บมันปวดโอ้ยขี้ข้านเด้วางเฉยในสังขารมึงปวดกระสร้างหัวมึงควบคุมลมหายใจไปเมื่อลมหายใจระงับกายก็ระงับด้วยหยุดเจ็บหยุดปวดเป็นสมาธิเมื่อเป็นสมาธิแล้วสังขารใหม่จะขึ้นมาอีกนะจิตสังขารจะปุ้งเป็นปุญญาภิสังขารนั่นสังขารมีสามสังขารกายสังขารวจีสังขารมโนสังขารสังแปลว่าพร้อมกระคระแปลว่ากระทำพร้อมกันกายสังขารนั้นอาศัยลมหายใจเข้าหายใจออกนี่ปรุงมันอยู่ถ้าบ่หันใจเข้าหันใจออกกายสังขารอยู่ได้บ่กองเอาเหาะหามไปทิมท่านจึงเรียกว่ากายัญญตราหังภิกขเวเอตังวทามิอัสสาสัพพสาสังภิกษุทั้งหลายกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเรากล่าวว่าลมหายใจเข้าหายใจออกนี้เล
ลมหายใจเข้าหายใจออกนี้แหละคือกายสังขารตัวสำคัญที่สุดถ้าสามารถทำลมหายใจให้ละเอียดละเอียดละเอียดสงบจนลมไม่มีเลยกายสังขารก็หยุดปวดสงบเห็นบอกคนนอนหลับสังเกตบางคนนอนหลับที่เราหันใจแนวใดกายลำงับจิตสังขารลำงับกายลำงับลมหันใจก็ค่อยๆคนนอนหลับสอดสอดบ่หันใจกระโศกกระชากเป็นไว้แต่ว่าผู้ใดนอนโกนมันมีแนวตันข้อแล้วก็โกนกรอกหัวลงคนโกงยังบ่แล้วเดี๋ยวยังแก๊กอีกเลยถ้านอนพวกไหนที่หายใจสะดวกกายสังขารลำงับนอนหลับลมหายใจเขาจะเรียบเข้าเรียบออกทีนี้ถ้านอนไม่หลับกายสังขารมันไม่สงบจิตสังขารมันฟุ้งผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นนอนขึ้นฮอดกันเด็กก็บ่หลับพ่อแม่เขาเจ้าหูจักเขาเจ้านอนอยู่ได้ยินเสียงลูกสาวหันใจแห้งว่าสันเดเด็กมาเป็นหยังล่ะอีหล่าว่าสันเดว่าลูกสาวเพิ่นขึ้นฮอดผู้บ่าวนอนบ่หลับพลิกไปพลิกมาเด็กว่าสันเดมันพบพ่วมสิตายแล้วหั่นธรรมชาติมันบอกไทเฮานี่ก็คือกันแต่คนนอนบ่หลับเด็กมากเฮ้ยนอนบ่หลับไว้เพิ่นบัดว่าถ้าอยากจะให้มันนอนหลับง่ายเห็นบ่ล่ะนี่พามานั่งดูลมหายใจเนี่ยบ่เว้าแต่นอนหนานั่งอยู่ก็หลับหนางงผลแง่พี่ลั่นคบขึ้นเรื่องบ่ทันได้สอนซ้ำหน้าวิธีนั่งหลับนะแม่นผู้ใดบอกซะมาเฮ็ดเป็นแท้แนวนั้นเมื่อฮอดบ้านบ่แม่นสิไปเว้าอ้างหมู่โอ้ยไปหัดนั่งหลับนำอาจารย์สมภพพระศิวาอาจารย์สมภพก็บ่ได้สอนจักเทื่อวิธีนั่งหลับข่อยมานั่งอยู่นี่ข่อยก็บ่ได้นั่งหลับงอๆแง่ๆให้หมู่เจ้าเบิ่งนั่งอยากให้เบิ่งบ่เบิ่งซ้ำไปพี่ผู้ลางคนอยู่คือมะพร้าวหล่นอยู่ดีๆลงไปสิก็มีบัดนั่นน่ะมันระงับสังขารหูจักบ่กายสังขารมันระงับอันใดก็เพราะว่าด้วยแหละอันขึ้นไปทั้งเทิงบนนี้มันเป็นตะข้อหักตายหลายหรือว่าอาจารย์สมภพเพิ่นสอนแนวนั้นซะบอกการนั่งหลับต้องทำอย่างนี้นะเพิ่นว่าอยู่บอกว่าท่านได้บอกจะควบก็มาเป็นก่อนแท้โอ้บ่ได้หยังก็ได้นั่งหลับนี่ก็ดีแล้วเด้นี่เป็นว่าการวางเฉยในสังขารเสียได้ย่อมเป็นการดีนี่มาวางเฉยได้หลายเติบเลยได้นี่อยู่ทางบ้านบ่ทันได้เคยนั่งหลับเป็นปานนี่จักเถื่อเว้ยมานี่หลุดว่างเฉยในสังขารก็ได้เว้ยบ่พานอนก็นั่งหลับเอาก็ได้บ้านนี่ก็ย้อนนอนอีหลีแห่งสิบ่หลับไปกว่านี้บ่บัดนี้นั่งก็ยังหลับเมืองฮอดบ้านนี่สิหูเมื่อบ่น้อลูกให้มาเฮาอยู่ตารางมันสิหลับดีโพดอยู่นี่นั่งก็ยังหลับเว้ยนี่ทีนี้ชีวิตนี้ควรจะให้มันเป็นอย่างไรสูงสุดอปิเตสังนิโรธายะปฏิปัตติยาติสาธุกาการปฏิบัติเพื่อดับสังขารเสียได้ยิ่งเป็นการดีถ้าไม่ถึงขั้นอนาคามีนะดับสังขารไม่ได้หมดพระอนาคามีท่านดับสังขารระดับที่ภาษาทางวิชาการเรียกว่าสัญญาเวทยิตะนิโรธหรือบางทีเราเรียกง่ายๆว่านิโรธสมาบัติพระผู้ที่เจริญสมาธิภาวนาบรรลุธรรมชั้นสูงระดับอนาคามีจะเป็นผู้สามารถดับสังขารทั้งสามได้กายสังขารลมหายใจเข้าหายใจออกดับเข้านิโรธไม่หายใจ7 วันท่านอธิษฐานสูงสุด7 วันดับวจีสังขารความคิดเอามาพูดภาษาวิชาการว่าวิตกวิจารคือความคิด
จะเอามาพูดมาปรุงเป็นคำพูดเนี่ยดับมโนสังขารสังขารฝ่ายตัวรู้ประกอบด้วยสัญญาและเวทนาสัญญาความสำคัญมั่นหมายจำได้หมายรู้แดงดำทุ้มแหลมสุขทุกข์ต่างๆเหล่านี้พวกเวทนาพวกสัญญาดับผู้เข้านิโรธสมาบัติไม่มีร้อนไม่มีหนาวไม่มีเจ็บไม่มีปวดเอาไฟไปเผาก็ไม่รู้จักเจ็บเพราะฉะนั้นพระอริยะเจ้าระดับอนาคามีเมื่อท่านจะเข้าสู่นิโรธสมาบัติท่านจะไปหาที่มันปลอดภัยกลัวคนจะไม่รู้เดี๋ยวเขาจะเอาไปเผาทิ้งหรือเขาอาจจะเข้าใจว่าคนตายท่านจึงไปอยู่ในซอกเขาในลอมฟางหรือในที่อันปลอดภัยอธิษฐานจิตด้วยความที่มีความชำนาญมากในวสีเจโตวสีมีอำนาจในจิตจะเข้าท่านอธิษฐานท่านนั่งปั๊บก็ปึ๊กทีเดียวเลยดับวจีสังขารดับไปก่อนความคิดที่จะเอามาปรุงคำพูดอย่างโน้นอย่างนี้หมดความคิดก่อนอันดับสองกายสังขารดับตามหลังลมหายใจเข้าหายใจออกของผู้ที่เข้าสู่สัญญาเวทยิตานิโรธดับไปอันที่สามมโนสังขารสัญญาเวทนาดับเหมือนคนตายผิดแต่ว่ามีไออุ่นเอามือไปคำดูยังอุ่นๆอยู่ได้7 วันดินน้ำไฟลมที่ปรุงกันอยู่จะค่อยระเหยออกไม่มีเข้าไปถึง7 วันนี้จะเย็นมากท่านก็จะออกมาผู้ใดได้ทำบุญข้าวเม็ดเดียวผักเส้นเดียวได้บุญมากทันตาเห็นผู้ที่เข้านิโรธสมาบัติออกมานิโรธสมาบัติระดับนี้เป็นอริยสมาบัติต้องพระอนาคามีพวกเรามาโชว์กันว่าเข้านิโรธแกะแข็งแกแดงน้ำตาไหลน้ำปากน้ำลายน้ำมูกไหลออกมาแล้วเป็นเพอเวอร์เพเวได้บาทในบ่พ่อบาทขาดไปเทอละสลึงเทอละ2 สลึงเข่าไปเรื่อยๆเป็นบาทสั่งบาทนี่ดีบดีไปหาตัวหมูเขานิโรธไปนอนในโรงผลบาทนี่นอนไปนอนมาเขาคุกจ่อยเท่าภาวนาพุทโธคนนี้บอกเขานิโรธสมาบัติว่าสันเข้าโรงเลยมันจะไปทำหลอกลวงกันไม่ได้นะเรื่องอย่างนี้บาปบังเกกันกันได้ไปหาเหตุพวกเราไม่มีภูมิธรรมถึงนั้นท่านจึงบอกว่าอปิเตสังนิโรธายะปฏิปฏิยาติสาธุกาอันหนึ่งการปฏิบัติเพื่อดับสังขารเสียได้ยิ่งเป็นการดีถ้าเข้าถึงระดับดับสังขารเสร็จแล้วก็ปลอดภัยไม่มีโอกาสที่จะกลับคืนมาสู่โลกนี้อีกวัฏสงสารจึงเรียกว่าอนาคามีอนาคามีแปลว่าผู้ไม่กลับมานั่นรีเทิร์นเนอร์ไม่กลับคืนมาสู่อารมณ์ของโลกถ้ายังไม่สามารถเป็นพระอรหันต์เดี๋ยวนี้ตายปั๊บจะไปอุบัติขึ้นอยู่ในพรหมโลกสุทธาวาส5อวิหาอัตปาสุทัสสีสุทัสสากนิฐาแล้วแต่อินทรีย์ทั้ง5อันใดอันหนึ่งมันจะเข้มข้นกว่ากันจึงไปอยู่ในระดับ5ชั้นนี้ชั้นใดชั้นหนึ่งตามอินทรีย์ทั้ง5ที่มันเป็นตัวนำทีนี้พวกเรานี่มาหัดปล่อยวางในสังขารเสียก่อนกายสังขารก็ดูลมควบคุมมันจนมันระงับลงยังดับไม่ได้แล้วก็มาหัดปล่อยวางในมโนสังขารจิตสังขารคือความคิดนั่งอยู่นี่คิดอย่างเมื่อเด้มืออื่นนี่เมื่อซะบ่หาเรื่องไปล่าอาจารย์มาเพิ่นม่นอยู่หันอยู่นี่บ่นี่จิตสังขารมันปุ่งเฮาก็ฮู้มันไว้แน่มึงสิตัวกูเว้ยนี่เพิ่นเอาว่าปล่อยวางในสังขารบ่เฮ็ดน้ำมันให้มันขึ้นไปซื่อๆนี่เพิ่นมีโดดเด้เพิ่นอยากไปเพิ่นคิดไว้มีแต่เรื่องดอกคันว่าเพิ่นไม่ใหญ่บาดนี่นั่งอยู่มันอยู่ซื่อๆนี่สังขารคือมันปรุงทั้งจิตไปบอกเพิ่นว่าอีหน่อยสิออกลูกอยู่บ้านบ่หรือสิว่าใครหรือสิว่าหมอนัด
ผู้ขาเบิดยาบ่เพราะว่าจังน้อยก็ถือขันหาเวิร์นทนตัวบาดนี่ผู้ขาบุญบ่มีผู้อยู่เฮือนล่าพ่อบ้านมาได้3 มื้อเมื่อซะก่อนปีหน้าสิมาแล้วไปอันผู้จังนึงบาดนี่ผู้ขาบ่สบายไข้มาถึงแล้วละหักอยากมาเพิ่นว่าตัวได้น้อยๆก็เอาว่าซั่นใครก็เฮ็ดจังได๋บัดนี้ค้ำเบิ่งคิงบ่ได้ยะคู่ค้ำเบิ่งคิงไม่ออกเป็นไข่คิงบ่ฮ้อนไผสิฮู้หอมปัวเจ้าเด้เพิ่นว่าไม่เข้าก็เลยจะบอกคนตัวขั้นเจ้าหนาวถือไข่อย่าไล่ล่าผ้าห่มแม่ใหญ่เอ๋ยขั้นไข่ขิงบ่ฮ้อนไผสิหูหอมปัวเจ้าเด้คันว่าพระบัดนี้สิมาตัวว่าผมบ่สำบายเพิ่นก็สิค้ำขิงเบิ่งบัดเบิ่งดูขิงฮ้อนแต่บ่ค้ำเบิ่งหน้าผากพันเย็นจ่อยๆอยู่หั่นนี่ต้องตัวแนวใหม่บัดนี่จิตสังขารมันปรุงต้องว่ารับนิมนต์เขาไปสิต้องไปซะก่อนเป็นบัดว่าขี่แท้พญามารยั่วหนีพานังแต่เด็กโพดกินเข่ากับสวยๆสิบ่เป็นโรคอัมพาตตายบ่บาดนี่เพราะว่าสิบ่เป็นโรคกระเพาะซะบ่เหอเพราะว่าแนวกินกันนั่นได้กินเอาก็ดอกกลัวสิได้กินเว้าจังสั่นจังสี่อยู่กืนน้ำลายหลายเอือกแล้วเมื่อหนาเว้ยตักแต่เช้าพุ่นตีโป่งปุ้งๆขึ้นมื้ออื่นเพิ่นแม่นวันศีลหั่นนี่ข้าวต้มขึ้นเสียงกองเด้อเด็กตื่นขึ้นมาแล้วตีกองเอิ้นข้าวต้มเสียกองเด็กเพิ่นใส่ของหน่วยใหญ่ๆซับบัดสุดท้ายว่าเขานมบ่ทันเพราะได้ไปบิณฑบาตยากได้มื้ออื่นบัดนี้วันพระจิตสังขารมันปรุงยาสุไปเสื้อหัวมันหลายมันส่วนหนีนั่นหัดปล่อยวางเพิ่นจึงบอกว่าการปล่อยวางในสังขารเสียได้ย่อมเป็นการดีเธอนี่ว่างได้ซ้ำนี้คือเธอหนาว่างอีกมึงคือตื้อกูบ่ไปนะมึงคือจากสีกะสีกซะเจ้าคอยสิอยู่นี่ว่างไปโดนเขามันเก่งเลยบ่คิดดนบาดนี่พอคิดพ่อว่าขึ้นหู้ขึ้นเศร้าเอวังสีคังเอวังตุวตังฉับพันทันทีทันใดเพิ่นว่าเมื่อเธอเกิดความคิดขึ้นเสยยถาปิภิกขเวภารวาปุริโซเหมือนบุรุษผู้มีกำลังชิวหักเคเขระบินดังสังยูหิตวาอปกสิเลนะบัมเมยยะเหมือนบุรุษผู้มีกำลังเอาลิ้นตะล่อมน้ำลายไว้ปลายลิ้นแล้วก็ถมทิ้งโดยไม่ยากถมความคิดถมสังขารออกไปจังเสร็จนั่นตัวโลเสยเตเว่ยอยู่จังสิเป็นหยังขันมันคิดมาจากเมื่ออื่นจังเสร็จทมทิม เฮ็ดง่ายๆคือทมน้ำลายนี่เพิ่นว่าบ่แม่นข่อยเว้าได้พระพุทธเจ้าพาเว้าชิวหักเคเขระบินดังเพิ่นว่านั่นถามอาจารย์ประสิทธิ์เพิ่นเก่งกว่าข่อยชิวหานี่แปลว่าลีนชิวหักเคเขระบินดังสังยูหิตวาเอาปลายลิ้นตะล่อมน้ำลายไว้ก้อนน้ำลายเขระแปลว่าน้ำลายบินดะแปลว่าก้อนตะล่อมน้ำลายไว้ในปลายลิ้นมันเป็นก้อนอปกิสิเลนะวัมเมยะถมทิ้งโดยไม่ยากฉันนั่นเป็นว่าทิมจังสิคืดอีหยังขึ้นมาจังสิอันนี้เราคืดเราอ้อยอิงดูคือจังหวะสิคักสิแนเอาก็ดออยากเศร้าเด้กับเสียดายหินเพิ่นเสียดายความคืดเพิ่นผู้คือคืดดีแท้น้องเพิ่นว่าคืดดีแท้ใดมานั่งสมาธินี่บ่คือนอนคืดอยู่วัดใดคืดเมื่อนี่สิพาแม่ออกแม่ตนปฏิบัติธรรมเพิ่นว่าตัวหาโอกาสจัดงานอย่างดีเพิ่นว่าเมื่อนี่สิเอาคักๆคืออยู่นี่ล่ะว่าซั่นเมื่อฮอดบ้านได้อยู่ดอกจัก2 มื้อ3 มื้อตี 2เพิ่นก็ลุกขึ้นมานั่งคือแต่ตัวอ่องต่ำฮอดมื้อ2มานี่ตี 2 ครึ่งเว้ยฮอดมื้อ3มานี่ก็สิอืดๆกว่าเก่าอีกมานั่งอยู่ได้ดอกจัก20 นาทีอย่างสูงจังน้อยก็มือคั่วใส่หมอนสมควรแก่เวลาแล้วเพิ่นว่าตัว
อันมาอยู่นี่มันมีหมู่มันเก่งน้ำหมู่ได้พอจะสั่นมันอย่างเมือกว่าสั่นนี่เราว่าท่านแจ้งเราห่อบาทแล้วบุงยังไว้โว้ยก็โพดเอาไว้ดับ7 มือหนึ่งก็สิบ่พอได้ฝึกคักเจ้าของนี่สุขค่าต้นบ่ปานฝานหัวบ่มเพิ่นบ่มให้บ่คือเจ้าบ่มเองเพิ่นว่ามันนานสุกอยู่ต้นนั่นอยู่ซื่อๆอยากให้มันดีเอาเองอยู่วัดผลมันบ่ดีคือหมากไม้เนี่ยมันนานสุกแล้วเอามาฝานหัวบ่มหมากหุ่งไม่ใช่ก็หัวเป็นทั้งบุญก็ได้ว่ามันน้ำหมากฟ้องแต่กันแดงใจวายเบิดหรือเปล่าผายแข็งขาวกับน้ำหมากถือกันดีแต่ไหนบัดเทื่อเฮาบ่มมันแล้วมันก็สุกเพิ่นบ่มให้บ่ปานเจ้าบ่มเองเพิ่นว่าอยากจะให้มันดีเองเนี่ยมันไม่ดีคิดอยากดีมันก็ไม่ดีต้องมาฝึกเรียกว่าอบรมบ่มนิสัยไผสิมาอบรมเจ้าของได้ทอเจ้าของอบรมเจ้าของแท้เฮาจังกันมาเป็นหมู่มาอบรมซอยกันนี่เป็นพี่เลี้ยงกันพระพุทธเจ้าเพิ่นย่องได้มาเป็นหมู่นี่ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนายโคบาลผู้ฉลาดเมื่อจะต้อนโคข้ามฝั่งแม่น้ำเต็มเปี่ยมฝั่งในฤดูสลทะสมัยแม่น้ำคงคาฝั่งทิศบุรพานู่นนายโคบาลผู้ฉลาดตรวจดูท่าลงพร้อมทั้งท่าขึ้นอย่างปลอดภัยแล้วจึงต้อนฝูงโคลงไปส่วนนายโคบาลผู้ไม่ฉลาดตรวจดูแต่ท่าลงไม่ดูท่าขึ้นต้อนฝูงโคลงไปหัวหน้าโคลงไปก่อนต่อมาโคหนุ่มโคสาวโคใช้งานโคแก่โคเฒ่าก็ว่ายตามไปถึงฝั่งโน้นไม่มีท่าขึ้นว่ายวนไปเวียนมาถูกกระแสแห่งแม่น้ำคงคาพัดตีจมลงไปตายในแม่น้ำถึงความพินาศฉันใดสมณพราหมณ์ผู้เป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะไม่รู้จักอุบายที่ชอบในการฝึกฝนอบรมซึ่งกันและกันบางแห่งปฏิบัติธรรมมีแต่ผีบ้าคือกันกับไล่ง่วงขมหนามบ่เบิงทาขึ้นไล่แต่ทาลงต้อนลงหลดมีแต่เป็นบ้าห้องไห้กามีสารพัดอย่างคันเป็นบ้ามัสนะสีเอากันบาดนี่เฮาไล่เอาก็ดอกบาดนี่ดีที่นี่เฮาไล่ลงทาหาบนขึ้นดีๆมันว่าภิกษุผู้เป็นปาโมกข์ผู้เป็นประธานสดับศึกษาสันตานังสืบต่อทารนังทรงไว้ซึ่งหลักธรรมอันพระศาสดาสั่งสอนเปรียบเสมือนนายโคบาลที่ตรวจดูท่าขึ้นท่าลงแล้วก็นำสู่การอบรมซึ่งกันและกันหัวหน้าโคลงไปก่อนต่อมาก็ลูกฝูงโคหนุ่มโคสาวโคตัวแก่ๆโคตัวเท่าๆโคใช้งานว่ายตามไปตลอดทั้งโคน้อยๆเกิดมาใหม่ๆก็ว่ายคลอเคลียไปกับโคตัวใหญ่ๆไปสู่ท่าอันปลอดภัยฝั่งโน้นก็พากันขึ้นฝั่งโดยปลอดภัยโคเหล่านั้นมันได้อาศัยซึ่งกันและกันในกระแสน้ำคือแต่เฮาเนี่ยโคเท่าก็เป็นยาปูเท่าทั้งหลายเนี่ยนั่นพอใหญ่มัน70 80แม่ใหญ่70 80ซากไม่กันเท่าหลังกองมานั่นโคเท่านั่นสมูนี่โคหนุ่มโคสาวเนี่ยโคใช้งานโคน้อยๆนิ่นน้อยๆตัวน้อยๆมิลินย่างน้ำก้นไปรับบาตรรับอาหารหัวบุพนปาหญ้าคู่บาบังเบิดอาศัยไปน้ำกันตีละครั้งเขาเจ้าก็มานั่งน้ำเจ้าเหงานอนข่อยก็เหงาน้ำเจ้าพาไปเอาเขาข่อยก็ไปเห็นเลยแห่งเป็นตาหักโคตัวน้อยๆมันว่ายไม่เก่งมันก็เอาคางของมันเนี่ยเกยเอาข้างกายดากตัวยังไงไปเคยเห็นอยู่บ่มันขวบน้ำลอยเฟี้ยกันไปแท้เฮานี่ก็เฟี้ยกันไปไหนละครั้งเม่งขี่ข้านเด้ก็เฟี้ยมูไปมูพาไปนี่มันเป็นจังซี่ตัวมันได้อาศัยกันเพราะฉะนั้นนี่คือชีวิตนี้
ควรจะให้มันเป็นอย่างไรหนึ่งอย่างน้อยให้ถือเอาแก่นสารในชีวิตนี้สองถ้าดีขึ้นกว่านั้นหัดปล่อยวางในสังขารให้ได้สังขารคือความคิดปรุงแต่งบุญเดียวอยากซิกบุญเดียวอยากบวชอยู่ดีๆอยากเป็นมหานิกายเป็นธรรมยุทธ์ดีๆแล้วเป็นมหานิกายสังขารปรุงอยากไปหยัดธรรมยุทธ์ญาติไปญาติมาจนบ่มีบนหยัดแต่ผู้ลางคนมันปรุงอยู่ดีๆเสียงกุกกักสังขารปรุงต่อไปผีมาแล้วบอกเขาว่ากรรมฐานย่านปิบไปเห็นปิบเขาตั้งไว้คนหัวลุกเป็นปุ่มเพราะว่าสังขารมันปรุงไม่รู้จักปล่อยวางนั่งไปนี่มันคิดนั่นน่ะเอาความคิดนั่นน่ะมาดูมารู้จักมาวางเรียกว่าจิตตสังขารังปฏิสังเวทีอัสสะปัสสะสิสามีติสิกติเว้าอยู่เมื่อวานนี่ภิกษุนั้นทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตสังขารแล้วหายใจเข้าหายใจออกนั้นคือรู้แล้วจะปล่อยวางมันต่อมาปสัมภยังจิตสังขารังยังจิตสังขารที่มันปรุงแต่งนี้ให้มันระงับลงเฮาหูมันดูเขามันเศร้าเลยเศร้าขึ้นจะโลนี่ชีวิตควรจะให้มันเป็นอย่างนี้สูงสุดให้มันดับสังขารเข้านิโรธสมาบัติได้ก็สุดยอดในสมัยนี้ก็พอแล้วไม่มีอะไรที่จะเป็นห่วงอีกในวัฏสงสารหลวงปู่เราที่ท่านมรณะไปเนี่ยที่อยู่ในรูปหนังสือนั่นท่านเข้านิโรธหรือไม่เข้าแต่ท่านนั่งอยู่เฉยๆใน40 กว่าชั่วโมงไปบิณฑบาตด้วยกันเดินไปท่านเอามาพูดอ้างผมโอ้ว่าสันเห็นอีหลีดีล่มนี่ว่าสันแต่ก่อนผมบอกว่าเบิ่งให้มันเห็นล่มนะปู่มันสิสบายเด้อว่าสันเบ้าแนวใดแล้วว่าล่มมันบ่มีโตมันสิเห็นบ่ล่ะว่ามีอยู่ปู่เบิ่งโหลดเบิ่งดีๆว่าสันวันหนึ่งไปบิณฑบาตออกไปถึงนี่เพิ่นบ่านั่งไปไหลขาวจนผ่านมาหุ่มบัดโตเฮานี่คือก้อนน้ำแข็งนี่ว่าซั่นเหมือนก้อนน้ำแข็งไปหมดเลยคักได้แนวนี่ก็ได้ว่าซั่นห่วยมันเฮียดีแท้ได้ปูแนวนี่ผมว่าคันเห็นแล้วมันเฮียดีไปรักษามันไว้ดิไปลบเมื่ออย่าไปบิณฑบาตเพราะมันสิเฮียเอาไว้ดนๆว่าซั่นเล่าเว้าง่ายคือหยังไงย่างย่อยมากุฏิหลังเก่าๆที่โน่นต้นมะม่วงนี่ตะไคร้นี่เป็นพยานนี่หลายๆคนแกไปก็ไปนั่งบ่เป็นอีดีไว้บัดนี้มันเหียเดิกมาหอนมือแรงยางมาหาซอกมันเหียแล้วละวะเฮ็ดจังไดก็บ่เป็นอีกคือเก่าว่าซั่นผมก็เลยถามว่าทำอย่างไรล่ะมันจึงเฮ็ดจังไดบ่ได้เฮ็ดจังไดเลยเบิ่งลมไปเบิ่งลมมาเบิ่งบนมันเขามันออกดูเห็นเป็นตัวไหลออกดูกุ้มเป็นปุ่มบ่โตคือหมอกคือควันว่าซั่นผมก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ดูจากนอกเข้าในดูจากในเข้าออกนอกดูข้างนอกออกมาเข้ามาข้างในดูข้างในออกไปข้างนอกดูข้างบนลงข้างล่างดูข้างล่างขึ้นข้างบนลัดไปลัดมามันจะเห็นดอกหน้าลบเมื่อเลยย่องมาใส่อีกตักบั่นมืออื่นเสานั่งจะรอบ่มาสันเขาได้บัดนี่ไปบอกพอออกไขบ้านโนนทับช้างเนี่ยยังอยู่นี่พอออกไขไปนิมนต์หลวงปู่มาฉันแม่มันสายแล้วไปหอดลบมากคือเก่าเอ้ยว่าท่านนั่งอยู่ซื่อๆว่าท่านบอกกล้าเอิ่นเพิ่นหลุดนั่งจังพังอยู่ว่าท่านก็เลยบอกโยมไขเนี่ยเอาอาหารไปให้หลวงปู่นะแต่งเป็นสำรับไปตั้งไว้เดี๋ยวหลวงปู่อาจจะออกมาสัก11 โมงเท่าไขแล้วก็ไปถาไปปัดตาถาอยู่ท่าเที่ยงก็ไม่ออกมาแต่ไขก็ยกมาคือเก่าบ่ออกมาเลยอาจารย์ว่าท่านกินซะแล้วเจ้าก็ได้ว่าท่านสันเองเลยว่าท่านพรุ่งนี้เช้าไปอีกก็ยังนั่งอยู่เอาอาหารไปส่งไปคอยเฝ้าจนเที่ยงก็ไม่ออกมาอีกพอใหญ่ไขก็กินเองคือเก่า2 วัน 2 คืนผมก็เลยคิดว่าหลวงปู่นี่นั่งเกินนานเกินไปแล้ว48-49 ชั่วโมงนะมันจะมากไปแล้ว
เดี๋ยวจะเป็นอันตรายแก่ร่างกายคงจะเพลินจะไปเอาหลวงปู่ออกมาพอผมเดินขึ้นไปถึงบันไดปั๊บหลวงปู่ลุกขึ้นเปิดประตูโอ้มันหลงอยู่บ่ว่าท่านแม่นสินั่งไปหนีเป็นเดือนก็ได้ว่าท่านหลังจากนั้นท่านก็เล่ามันเป็นหุ้มเป็นเหมือนหมอกเหมือนควันไม่มีตัวนานๆเข้ามันก็เริ่มเปลี่ยนสีจากสีขาวๆธรรมดามากลายเป็นสีทองต่อมาก็เป็นสีเขียวมรกตเขียวเพลินไปเลยเสียงทั้งหลายก็ดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นดังพูดไปเท่าไหร่ยิ่งพอฟังให้เล่าอยู่หักบ่ได้ถามละหลายบ่ย่านมันเฮียดอกบาทนี่แล้ววะนั่นมันมีนะนี่คือทำสังขารปล่อยวางสังขารอาจจะดับสังขารได้ไม่เหลือวิสัยพวกเราเพราะฉะนั้นชีวิตควรจะให้มันเป็นอย่างนี้และจะให้มันเป็นอย่างนี้โดยวิธีใดตรงนี้จะต้องมาจัดการเองดังที่พวกเราชวนกันมาเนี่ยเป็นนั้นว่าธรรมิกถาก่อนฟ้าสนธยามันเลยสนธยาไปแล้วมันทุ่ม15 นาทีแล้วก็คงจะต้องขอถือโอกาสตอบปัญหาสัก2-3ปัญหามันหลายโพดไม่ไหวคงจะต้องเป็นหนี้สินเอาไว้กระผมเป็นนักธุรกิจหลังจากร่วมปฏิบัติธรรมปีที่แล้วกระผมนั่งกำหนดลมหายใจทุกวันจับลมอยู่ทุกวันกระทั่งวันหนึ่งสติคอยจับความคิดและอิริยาบถทุกอย่างตลอดเวลาหากเป็นแบบนี้ตลอดไปทริคเขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษและวิสัยทัศน์คงไม่มีที่จะแพลนการขายในรูปแบบต่างๆด้วยความเคารพอย่างสูงญาติธรรมอำเภอห้วยพึ่งกาฬสินธุ์อันนี้เป็นสภาพสติสัมปชัญญะเป็นสภาพทางปัญญาที่เรียกว่าปัญญาวิมุตติแต่ก็กำเริบทำไปเล่นไปนะบางคนทำไปมันรู้ทันหมดเลยการเคลื่อนการไหวของกายความนึกคิดของจิตรู้ทันล็อกเป๊ะเฉยตรงนี้ถ้าไปค้าไปขายก็ไม่มีแพลนอย่างว่าไม่มีโปรเจกต์ไม่มีโครงการอะไรช่วงนี้ว่างแต่อย่าไปกลัวว่ามันจะเป็นอย่างนั้นตลอดนั้นเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าเป็นได้จิตจะหลุดพ้นยะถาวิมุตตังจิตตังแต่มันจะกลับคืนมาอีกพอมันกลับคืนมาใหม่คิดดีกว่าเก่าคิดละเอียดกว่าเก่าแพลนนิ่งนี่จะยิ่งไปกว่าเก่าอีกยิ่งละเอียดกว่าเก่าอีกเพราะฉะนั้นนี่เป็นโยมนะเนี่ยเป็นโยมทำก็พบเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าอริยังโขปนะอหังภัมมเนโลกุตรังธรรมังปูริสัสสะสัทธนังปัญญะเปมิเรากล่าวว่าอริยธรรมโลกุตระธรรมอันประเสริฐนี้เป็นทรัพย์ของคนทั่วไปอันพึงมีอยู่ไม่ใช่เป็นแต่ของนักบวชของชาวบ้านก็เป็นอันนี้เป็นสภาพทางปัญญาพระอรหันต์บางองค์เนี่ยเป็นพระอรหันต์ไม่มีตาทิพย์ไม่มีหูทิพย์ไม่เห็นอะไรแต่มันเป็นชนิดนี้ถ้ามันขยายอย่างนี้ออกไปเป็นสมุจเฉทะวันนั้นก็เป็นสุขวิปัสสกะไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องแพลนเรื่องอะไรเลยมันหมดความห่วงในเรื่องนั้นเอาเงินอีก80,000 ล้านมาให้มันไม่ได้สนใจอยู่เหนือเป็นอยู่เหนือตายอยู่เหนือรวยอยู่เหนือจนไม่มีอัตตาไม่มีอนัตตาไม่มีความเจริญไม่มีความเสื่อมวุฒิปริหาริงวีตวัตโตล่วงเลยความเจริญและความเสื่อมล่วงเลยทั้งความยึดถือและความปล่อยวางอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆหรอกโยมเอ้ยเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าโอ้อย่างนี้มีอย่างที่ท่านว่าเนี่ยแต่มันจะเป็นไม่นานดอกคนธรรมดากำลังไม่มากอีกหน่อยมันจะกลับคืนแต่เมื่อมันกลับคืนกำเริบมานี่ถ้าคิดอย่างโลกิยะจิตเรียกว่าเป็นโลกิยะกุศลจิตพูดภาษาอภิธรรมหน่อยจิตที่เป็นโลกิยะแต่มันเป็นกุศลคิดแต่ในทางดีๆไม่เบียดเบียนใครจะคิดลึกจะคิดละเอียดจะคิดเพื่อประโยชน์ดีกว่าเก่าอีกพวก planning ต่างๆเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นทริคหรือจะเป็นแพลนเป็นโปรเจกต์อะไรต่างๆนี่จะเก่งกว่าเก่าอีกเอาผ่านไปนะมันคือหลายแท้ระบาดนี่มันสิแล้วเป็นตาแห่งบุดีต้องเป็นลำดับตัวไหนมากอดตัวไหนมาหลังเอาตัวก่อนตัวมานำหลังจะเผาไปก่อนมูตากระบดีบาดนี่เท่าเลี้ยวเอาตัวนี้เสร็จไปตัวที่สองผมรักเคารพท่านอาจารย์เหมือนพ่อบังเกิดเกล้าโหปานนันอยู่บ่เหรอมีลูกหรือที่ฉันบัดนี่คนที่สองปัญหาที่ถามตอบได้ดีมีเหตุผลปัญหาสามใครอยากถามพ่อด้วยว่ากระผมอยู่วัดนิคมดงบังอำเภอโพนพิสัยที่นั่นอาจารย์ผมถือโบราณมากเพราะใกล้ประเทศลาวท่านให้ผมถือครองผ้า3 ผืนตอนเย็นคุมผ้า3 ผืนแล้วกล่าวพุทโธเมนาโถถึงสังโฆพุทธคุณนังสังฆคุณนังกล่าวสังวิทาปุกายปะอาปะปามจุปะยาวมากจนเอวังตังสังขาติยังเป็นปัญญาปรมีอธิษฐานแล้วก็คลองบาทต่อในพระไตรปิฎกมีไหมและทำแล้วมีอานิสงส์อะไรอันนี้เป็นคลองโบราณที่พระสมัยโบราณของเราสืบศาสนามาให้พวกเราอันนี้เป็นไปเพื่อศรัทธาหล่อเลี้ยงจิตใจไว้ให้มั่นคงในศาสนาแต่ไม่เป็นไปเพื่อให้เกิดปัญญาอะไรบางครั้งพุทธศาสนานี้สืบทอดไว้ให้เราด้วยศรัทธาแต่ศาสนาพุทธศาสนานี้จะอยู่เพียงศรัทธาไม่ได้ศรัทธาพุทธศาสนาจะต้องเป็นศรัทธาให้เป็นร่องไหลของปัญญาไม่ใช่ศรัทธาสุดๆอุดตันอย่างศรัทธาพระเจ้าเป็นอะไรก็พระเจ้านี่สุดศรัทธาพระพุทธเจ้าตถาคตโพธิศรัทธาศรัทธาพระพุทธเจ้าความรู้ของท่านบอกว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเกิดจากเหตุเมื่อมีอะไรเกิดขึ้นจะต้องหวนถึงเหตุจะต้องจัดการกับเหตุเพื่อนำไปสู่ผลเพราะนั้นศรัทธาของพุทธศาสนาจึงเป็นศรัทธาเหมือนขุดร่องไหลให้แก่ปัญญาเพื่อจะแปลสภาพมาเป็นปัญญาเพราะฉะนั้นที่ท่านถือมาอย่างนี้ก็เป็นกลวิธีให้ลูกหลานได้มั่นคงในศาสนาได้สืบทอดแต่จะมีปัญญาไหลนี่กำลังจะไหลไปหาปัญญาแล้วเนี่ยมาถามเดี๋ยวนี้ความจริงนั้นในรอบลุ่มแม่น้ำโขงในถือมาอย่างนี้จริงๆแล้วท่านบอกว่าพุทโธเมนาโถมันก็มีความหมายบอกว่าพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าธัมโมเมสังโฆเมพุทธคุณนังสังฆธรรมคุณนังสังฆคุณนังทั้งหมดนี้พรรณนาถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยแต่เป็นร่องของศรัทธาให้ไหลไปสู่ปัญญาเพื่อจะสอบถามตรงนี้บอกว่าสังวิทาปุกายปะเป็นอักษรย่อของคัมภีร์สังนี่มาจากคำว่าสังคีนีวิมาจากคำว่าวิพังทามาจากคำว่าธาตุกถาปุมาจากคำว่าปุคละบัญญัติกะมาจากคำว่ากถาวัตถุยะมาจากคำว่ายามมุกปะไปว่าปัดฐานอภิธรรม7 คัมภีร์ขี่ข้านบอกก็เลยเอามาหย่อใส่สังวิทาปุกายปะพระท่านบาดนี้ก็ไปเปิดอ่านบางทีบาดนี้ตั้งแต่เล่มที่34ไปจนถึงเล่มที่45สุดท้าย to the end พระไตรปิฎกมันประสิมาเท่านี้บอกเพิ่นเฮ็ดลูกกุญแจสตาร์ทไว้ให้ต่อมาอาปะปามจุปะอันนี้เป็นคัมภีร์พระวินัยอาธิกรรมปะนี่มาจากคำว่าปริวารวรรคมะนี่มาจากคำว่ามหาวรรคปานี่มาจากคำว่าปาจิตีมะนี่มาจากคำว่ามหาวรรคจุนี่มาจากคำว่าจุลวรรคปะนี่มาจากคำว่าปริวารวรรคเป็นคัมภีร์พระวินัยตั้งแต่เล่มที่1ถึงเล่มที่8ขันธิเกวินเยเจวะ
หลังจากนั้นก็มีปริวาเรจะมาติเกนี่ท่านนะคำกุญแจสตาร์ทไว้ให้พวกเราเข้าไปสนใจต่อมาก็มีทีมะสังอังคุทีนิทีฆนิกายพระสูตรตั้งแต่เล่มที่9พรหมชาลสูตรเป็นต้นไปอังคุตรนิกายมัชฌิมนิกายทีมะมัชฌิมนิกายสังยุตตนิกายอังคุตรนิกายคุตกนิกาย5คัมภีร์ตั้งแต่เล่มที่9ไปจนถึงเล่มที่33เพราะฉะนั้นเว้าจนตายกับบ่ฮู้จักหยังแต่พอมาถามอย่างนี้ก็จะเริ่มเป็นร่องไหลของปัญญาก็ได้อานิสงส์ให้มาถามนี่แล้วอานิสงส์มันก็ได้ที่บอกว่าได้อานิสงส์ยังแน่อานิสงส์คือผลประโยชน์มีศรัทธาเชื่อไว้ก่อนตอนนี้เริ่มจะไหลไปสู่ปัญญาแล้วบ่ต้องเว้าก็ได้เด้อบาดนี้ยามมื้อเช้าเพิ่นให้ข้องบาทว่าจังได๋อุ้มบาทได้ผมก็ได้เฮียนอยู่ได้แต่ก่อนไปบิณฑบาตก็เป่าซะก่อนแต่บาทคลองบาทว่าซั่นปุบพันเหปินทปาตันจะว่าซั่นเป่าใส่บาทหมานปันยังว่าซั่นพอเรามาแปลดูทีเนี่ยมาแปลดูปุบพันเหปินทปานันจะแปลว่ายามมื้อเช้าไปบิณฑบาตมากินเด้อว่าซั่นห้วยบ่เสกมันก็สิไปอยู่ตัวบาทเนี่ยคันบ่เสกบ่หมานเด้ว่าซั่นโตปันแห้งขังบัดนี้ได้เป่าละมื้อนี้ได้ข้าวต้มโลดว่าซั่นก็อุ่นใจเอาผ่านไปนะนี่ประเพณีที่พ่อแม่ของเรารักษาศาสนาไว้ให้มีอีกเยอะแยะนี่ทางนี้ยังไม่ได้ตอบเลยโอ้ยทำไหวหรือเอาอีกสัก2ปัญหาอยากจะให้ท่านอาจารย์อธิบายเรื่องอนัตตาให้ฟังหน่อยเพราะอ่านหนังสือหลายๆเล่มแล้วก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีก็ถ้าไม่มีตัวตนแล้วอะไรเล่าจะเป็นตัวรับผลแห่งวิบากกรรมที่เราทำอยู่ทั้งดีและชั่วอนัตตากับกรรมไม่ขัดกันเรื่องกรรมนั้นเป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติเรียกว่ากรรมนิยามตาแปลว่ากฎเกณฑ์ธรรมดาธรรมชาติของการกระทำเมื่อมีเหตุอย่างนี้จะมีผลอย่างนี้ภิกษุทั้งหลายกรรมมีอยู่แต่ตัวบุคคลผู้รับกรรมไม่มีเราฟังไม่รู้เลยจริงๆนี่ประกอบด้วยนามกับรูปอายตนะขันธ์ธาตุแต่ความหลงของจิตที่มีอุปทานเป็นอวิชชาก็เลยเข้าไปยึดไปถือเมื่อเข้าไปยึดไปถือแล้วการทำอะไรได้ผลกลับคืนมาก็แปลว่าเราเป็นคนรับเราเป็นคนทำจริงๆแล้วมันเป็นโดยธรรมชาติที่เรียกว่าอนัตตานั้นอย่างเรานั่งอยู่เนี่ยมันปวดขาขึ้นมาเนี่ยเราไม่ได้ให้มันปวดมันปวดเองอันปวดเองนั่นคือมันเป็นอนัตตาไอ้ที่มันปวดนั่นคือมันเป็นทุกขังแต่ก่อนมันไม่ได้ปวดบัดนี้มันปวดมันเปลี่ยนไปเป็นอนิจจังแล้วมันปวดนี่ก็ปวดเองมันเพราะนั่งนานๆเป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นผลของมันเราไม่ได้บอกให้มันปวดแล้วบอกให้มันหายปวดมันก็ไม่หายนั่งอยู่มันคิดมันก็คิดเองความเป็นเองของมันนี่คืออนัตตามันเป็นกลไกของธรรมชาติของขันธ์ของธาตุได้ยินเสียงเราไม่ได้ตั้งใจฟังเสียงนกยูงร้องเราอยากจะฟังเสียงอื่นที่ไพเราะแต่หูก็ได้ยินเองแล้วก็ดับไปเองเป็นอนัตตาจริงๆแล้วมันไม่มีทั้งอนัตตาและอัตตาแต่เมื่อเรามายึดถือว่าเราเป็นตัวเป็นตนมันก็เลยพูดเรื่องไม่มีตนเพื่อจะเข้าใจคำว่าตนกับไม่มีตนนั้นจริงๆแล้วมันไม่มีคือกันกับบ่ทันได้บวชนี่นะพระจักษิวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เลยนะขอความเจริญในธรรมวินัยแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงงอกงามไพบูลย์สู่จิตสู่ใจของท่านทั้งหลายได้เป็นธรรมภาคีบุคคลผู้มีส่วนได้รู้ได้เห็นได้ประจักษ์แจ้งอริยสัจธรรมอันจะนำเราออกเสียจากกองทุกข์ในวัฏสงสารนี้โดยทั่วกันตามกำลังแห่งบุญญาบารมีสติปัญญาของตนโดยทั่วกันทุกรูปทุกองค์ทุกท่านทุกคนเทอญ
าวบ้านนั้นมีศรัทธาเลื่อมใสแต่อย่าลืมว่าชาวบ้านธรรมดานี้เขาเอาศาสนาไว้ไม่อยู่หรอกบ้านเมืองนั้นมันเปลี่ยนแปลงจากส่วนบนลงข้างล่างโดยเฉพาะประเทศที่ด้อยพัฒนาเมื่อใดเจ้านายทั้งหลายไม่รู้จักศีลไม่รู้จักธรรมเมื่อนั้นพึงรู้เถิดว่าบัดนี้พุทธศาสนาจะถึงคราวอวสานโอวาทธรรมพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ